함께 기도하겠습니다. อธิษฐานพร้อมกันนะคะ 우주 만물을 창조하신 살아 역사하시는 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง 하나님의 말씀을 들으면 들을수록 확인하면 확인할수록 하나님의 말씀은 진리이며 하나님은 살아계십니다. ยิ่งฟังพระวจนะของพระองค์หลักฐานของพระองค์ก็ยิ่งปรากฏขึ้นเพื่อเราจะยืนยันความจริงนั้น 하나님, 살아계신 하나님 앞에 우리가 어떠한 자인지 알도록 도와주시옵소서. ขอทรงช่วยให้เราเป็นบุคคลแบบไหนต่อหน้าพระองค์ 여기 계신 분들 중에서 아직 천국에 갈 수 있는 믿음이 없으신 분들이 있다면 하나님 도와주시기를 기도합니다. ถ้าในที่นี้ยังมีคนที่ไม่มีความเชื่อที่จะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ขอพระองค์โปรดทรงช่วยพวกเขาด้วย 오늘 말씀 또 남은 내일 말씀을 통해서 여기 계신 모든 분들이 천국 갈 수 있는 믿음 가질 수 있도록 도와주시옵소서. ขอทรงช่วยให้พระวจนะในวันนี้และพระวจนะในพรุ่งนี้ขอให้เขามีความเชื่อที่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน 우리는 지난 시간까지 이 성경을 통해서 역사를 배웠습니다. ในชั่วโมงที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กันไปค่ะ 우리 에덴 동산 또 노아 시대 홍수에 대해서 함께 배웠습니다. เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับสวนเอเดนแล้วก็เรือโนอาห์ค่ะ 그리고 또 바벨탑, 소돔과 고모라 그리고 이스라엘의 역사도 배웠습니다. เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเมืองโสโดมโกโมราแล้วก็เกี่ยวกับอิสราเอลค่ะ 우리가 성경을 배우고 우리가 한 가지 확실하게 안 것이 있죠. เราก็มีสิ่งที่สามารถยืนยันได้ใช่ไหมคะ 우리가요 성경에 있는 모든 내용을 다 자세히 알 수는 없지만 한 가지 확실하게 알게 된 것이 있습니다. แม้ว่าเราอาจจะยังไม่สามารถเรียนได้ทั้งหมดนะคะแต่เราก็สามารถยืนยันความจริงได้ในแต่ละอย่างที่เราเรียนไปค่ะ 그것은 성경은 사실이며 하나님은 살아 계신다는 거예요. พระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 여러분, 우리는요, 이 역사의 시작부터 역사의 마지막까지 배웠습니다. เราก็จะเรียนตั้งแต่ประวัติศาสตร์เริ่มต้นและประวัติศาสตร์ในยุคสุดท้ายค่ะ 그리고 우리 함께 베드로후서 3장 6절 7절 말씀을 함께 읽도록 하겠습니다. เราจะอ่าน2เปโตรบทที่3ด้วยกันนะคะ 베드로 후서 3장 6절 7절 말씀입니다. เราจะอ่าน2เปโตรบทที่3ข้อที่6ข้อที่7ด้วยกันค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ โดยน้ำนั้นเองโลกในเวลานั้นก็ได้ถูกทำลายไปด้วยน้ำท่วมและโดยพระวจนะเดียวกันนั้นเองฟ้าและแผ่นดินในปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้สำหรับไฟถูกเก็บไว้จนกว่าจะถึงวันพิพากษาและวันหายนะของบรรดาคนอธรรม 여러분, 하나님은 죄를 미워하시는 분이십니다. ทุกคนครับพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงเกียรติชังความบาปค่ะ 여러분, 우리 지난 시간에요, 이스라엘이 회복되는 것을 우리는 확인했습니다. แล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับการที่อิสราเอลฟื้นฟูกลับขึ้นมาค่ะ 그런데 성경에 보면 이스라엘의 회복은 역사의 마지막, 이 세상의 끝과 연결돼 있다는 것을 우리는 알 수 있습니다. และในการที่อิสราเอลฟื้นคืนขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าหมายถึงการที่เราอยู่ในยุคสุดท้ายของโลกใบนี้แล้วค่ะ 이스라엘이 회복됐습니다. และอิสราเอลก็ฟื้นฟูกลับมาแล้วนะคะ 하나님 말씀대로 이스라엘은 회복되었습니다. อิสราเอลกลับฟื้นฟูกลับคืนมาตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 2000년이 넘는 시간 동안 지도에서 없어졌던 나라가 하나님 말씀 그대로 우리가 사는 이 시대에 그 나라가 생겼습니다. และกว่า 2,000 ปีที่ผ่านมานะคะอิสราเอลก็คือประเทศที่ฟื้นฟูกลับคืนมาค่ะ 여러분, 이것은 기적이에요. อันนี้ก็คือการมหัศจรรย์อย่างหนึ่งค่ะ 여러분,
우리가 사는 시대가 마지막 시대라는 겁니다. ทุกคนคะในยุคสมัยที่เราอาศัยอยู่ในกันนี้นะคะ ก็คือยุคสุดท้ายแล้วค่ะ 이로 말미암아 그때 세상은 물의 넘침으로 말미암아 멸망하였다라고 되어 있습니다. มีกล่าวไว้ว่านะคะ โดยน้ำนั้นเองโลกในเวลานั้นก็ได้ถูกทำลายไปด้วยน้ำท่วมค่ะ 언제예요? ตอนไหนนะคะ 언제예요? ตอนไหนนะคะ 노아 시대입니다. ในตอนสมัยของโนอาห์ค่ะ 하나님이 왜 노아 시대 때 세상을 멸망시키셨죠? ทำไมพระเจ้าทรงบอกว่าในโลกของโนอาห์นั้นพังพินาศไปคะ 죄 때문입니다. พังพินาศเพราะบาปค่ะ 바로 죄가 세상에 가득했기 때문에 하나님이 심판하신 겁니다. เพราะว่าโลกเต็มไปด้วยบาปนะคะ พระเจ้าจึงพิพากษาค่ะ 그런데 하나님께서 다시 이 세상을 심판하시겠다고 했습니다. และพระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาโลกนี้อีกครั้งค่ะ 예전에는 물로 심판하셨는데 ในก่อนหน้านี้ก็คือการพิพากษาด้วยน้ำใช่ไหมคะ 이제는 무엇으로 심판하신다고요? แล้วบอกไว้ว่าครั้งต่อไปจะพิพากษาด้วยอะไรคะ Fire, 불로 심판하신다는 겁니다. พิพากษาโลกด้วยไฟค่ะ 여러분, 우리가 사는 이 시대에요, 죄가 세상에 가득 찼습니다. โลกที่เรายุคสมัยที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยบาปค่ะ 여러분, 우리 어렸을 때 하고요, 지금 우리가 살고 있는 시대하고 뿌리아티아 비교해 보면 요즘에 말로 입으로 말할 수 없는 그런 죄들이 이 세상에 가득하다는 것을 아실 겁니다. ก็ถ้าเราเปรียบชีวิตของเราในโลกสมัยก่อนกับในตอนนี้นะคะ เราก็จะเปรียบได้ว่าในตอนนี้มีแต่บาปเต็มไปหมดมากกว่าค่ะ 여러분 노아 시대 때요 가장 많았던 죄가 무엇이었습니까? ในตอนสมัยของโนอาห์นะคะ บาปอะไรที่มีเยอะมากที่สุดคะทุกคน 썩었다. 이 성적인 죄가요 이 가득했었습니다. ก็มีแต่บาปที่เสื่อมโทรมค่ะ 또 하나는요 강포 다른 사람들 것을 빼앗고 때리고 죽이고 하는 일들이요 세상에 가득했습니다. มีแต่ความเสื่อมโทรมความโหดร้ายการตีกันทะเลาะกันปล้นกันเต็มไปหมดค่ะ 우리 시대가 그렇잖아요. ในสมัยของโนอาห์ก็เป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะ 우리가 어렸을 때는요 이 결혼하지 않은 남녀간에 같이 살았다고 하면은요 동네에 들어오지도 못했습니다. 이 동네에 쫓겨나는 거예요. 부끄러운 일이었습니다. ถ้าสมมติว่าชายหญิงที่ไม่ได้แต่งงานกันอยู่ด้วยกันก็เป็นเรื่องที่น่าอายแล้วก็ไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้านนั้นได้เลยใช่ไหมคะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 자, 근데 요즘엔 어때요? แต่ในสมัยนี้เป็นยังไงคะ 요즘엔 결혼하지도 않고요 같이 사는 사람이 얼마나 많은지 모릅니다. ในสมัยนี้นะคะ คนที่แม้จะไม่ได้แต่งงานกันก็อยู่ด้วยกันเยอะมากค่ะ 이 사람 만났다가 저 사람 만났다가요 그런 건 죄도 아니야. 얼마나 세상에 죄가 가득한지 하나님의 죄라는 것을 그런 건 죄가 아니야. 이렇게 생각하며 살아가는 시대가 된 거예요. คนในยุคสมัยนี้นะคะ ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่บาปค่ะ คิดว่าจะไปพบเจอกับคนไหนก็ได้ค่ะ 여러분 요즘에 뉴스를 보세요. 어떻습니까? ลองดูข่าวสมัยนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ 여러분 정말 괜찮아요? มันไม่เป็นอะไรจริงๆหรอคะ 하나님이 죄라고 하면 죄인 겁니다. ถ้าพระเจ้าทรงตรัสบอกว่ามันคือบาปก็คือบาปค่ะ 사람의 생각이 중요한 게 아니에요. มันไม่ความคิดของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญค่ะ 그리고 뉴스를 보세요. ถ้าดูที่ข่าวแล้วอะค่ะ 여러분 뉴스에 어떤 내용이 나옵니까? ข่าวสมัยเนี้ยข่าวในช่วงเนี้ยมีแต่อะไรออกมาค่ะ 다른 사람 거 훔치고 มีแต่การปล้นคนอื่น 때리고 ต่อยตีคนอื่น 죽이고 หรือว่าจะทำร้ายคนอื่นเงี้ยค่ะ 그런 이야기가요 뉴스에 가득가득한 겁니다. มีแต่ข่าวอะไรแบบเนี้ยเต็มหน้าพื้นข่าวไปหมดเลยใช่ไหมคะ 세상에 죄가 가득할 때 세상의 마지막이 될 때 하나님께서 세상을 어떻게 한다고요? โลกที่เต็มไปด้วยบาปเนี้ยเลยโลกในยุคสุดท้ายเนี้ยพระเจ้าทรงตรัสสั่งว่าจะทำอะไรนะคะ 피팍사 พิพากษาค่ะ 뭘로 심판하세요? พิพากษาด้วยอะไรคะทุกคน fire 불로 심판하시는 겁니다. พิพากษาด้วยไฟค่ะ 이 무시무시한 겁니다. 그때가 되면은요, 이 불로에 빠지게 되면 이 성경에 기록되어 있기를 사람이 섰을 때 그 살이 썩으며 눈이 구멍 속에서 썩으며 혀가 입 속에서 썩는다라고 기록이 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะ ก็มีเขียนไว้ว่าในยุคสุดท้ายนี้คนจะตายกระทั่งแม้กระทั่งตอนยืนอยู่ปากก็จะเน่าตาก็จะเน่าลิ้นก็จะเน่าครับ
เบ้าค่ะ 여러분, 사람이 죽을 때 어떻게 죽어요? แต่ว่าคนปกติเวลาตายจะตายยังไงคะ 이 쓰러져서 넘어져서 죽잖아요. คนก็จะนอนลงแล้วก็จะตายใช่ไหมคะ 죽을 때 서서 죽는 사람 있습니까? มีคนที่ยืนอยู่แล้วตายไหมคะ 말 있어요? มีเหรอคะ 근데 섰을 때 살이 썩는다는 거예요. ในยืนอยู่แล้วก็เนื้อจะเน่าค่ะ 서 있을 때 눈이 썩는다는 겁니다. ยืนอยู่แล้วก็ตาก็จะเน่าคาเบ้าค่ะ 섰을 때 혀가 넘어지지도 않았는데 혀가 썩는다는 거예요. ยืนอยู่แล้วก็ปากก็จะเน่าลิ้นก็จะเน่าคาปากค่ะ 바로 이렇게요. ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ 뭡니까? นี่คืออะไรคะ 뉴클리어. นิวเคลียร์ค่ะ 여러분 우리 시대에요. 핵이라는 것이 우리 시대에 생겼습니다. ในสมัยของเรานะคะมีการเกิดของอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ 이 세상에요. 이 핵이요. 이 세상을 100번이나 러이클랑 100번이나 멸망시킬 수 있는 핵들이 준비가 되어 있습니다. ในโลกยุคนี้นะคะ เราได้มีการเตรียมอาวุธนิวเคลียร์ที่ทำลายล้างถึง100 ครั้งค่ะ 무엇을요? 이 세상을 100번이나 멸망시킬 수 있는 그 핵이 준비가 되어 있다는 거예요. อาวุธนิวเคลียร์ที่ทำลายโลกนี้ได้ถูกเตรียมไว้แล้วค่ะ 하나님 말씀대로요. 마지막 불심판의 준비가 다 되어 있는 겁니다. ตามที่พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้นะคะว่าได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการพิพากษาสำหรับไฟในยุคสุดท้ายไว้แล้วค่ะ 여러분 불심판은 너무너무 무서운 겁니다. ทุกคนคะการพิพากษาโลกด้วยไฟเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆค่ะ 여러분 이 아무리 예쁜 사람도요. 이 불에 노출이 되면 어떻게 됩니까? ทุกคนคะแม้ว่าจะเป็นคนสวยขนาดไหนแต่ว่าถ้าโดนไฟไหม้จะเป็นยังไงคะ 아무리 예쁜 모습이 있더라도요. 불에 들어가게 되면 끔찍하게 흘러내리는 거예요. ถึงแม้จะสวยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าโดนไฟไหม้ก็จะมีลักษณะที่น่ากลัวค่ะ 이 2차 세계대전 때 일본의 핵이 떨어졌었습니다. อันนี้ก็เป็นรูปในสมัยของญี่ปุ่นที่โดนอาวุธนิวเคลียร์นะคะ 화가가요. 그때 일을 사진으로 그림으로 그린 겁니다. เป็นรูปวาดค่ะ 화가가 그렸어요. เป็นจิตรกรที่วาดขึ้นมานะคะ 자, 사람이 어때요? ลักษณะของคนในรูปนี้เป็นอย่างไรคะ 사람이 서 있습니다. คนในรูปกำลังยืนอยู่ค่ะ 그런데 살이 서 있는데 썩고 눈이 구멍 속에서 썩으며 서 있는데 혀가 입 속에서 썩는 거예요. แต่ว่ายืนอยู่แต่ว่าเนื้อเน่า ตาเน่า ปากเน่าลิ้นเน่าไปแล้วค่ะ 여러분 사람이 아프면은 고통을 느끼죠? ถ้าเรามีร่างกายของเราถ้ารู้สึกเจ็บปวดเราก็จะรู้สึกเจ็บได้ใช่ไหมคะ 우리 뿌아이 하면 잽하고 이 병에 걸리면 아프잖아요. 다치면 아픕니다. ก็ถ้าเราเจ็บป่วยหรือว่าเป็นแผลเราก็จะรู้สึกเจ็บใช่ไหมคะ 여러분 그 고통을요 병원에 가면은 이렇게 고통의 단계를 10단계로 나누어서 표시해 놓습니다. 보신 적 있으세요? ทุกคนเคยเห็นรูปนี้ไหมคะนี่คือระดับความเจ็บปวดที่มีอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ 보신 적 있으세요? เคยเห็นไหมคะ 못 보셨어요? ไม่เคยหรอคะเคย 보셨죠? เคย 라답 0은요 마이째 아프지 않아요. 하하하. ระดับ 합니다. 0ก็คือไม่เจ็บเลยค่ะ 라답 10은 뭡니까? ระดับ10คืออะไรคะ 견딜 수 없는 고통이 라답 10입니다. ระดับ10ก็คือความเจ็บปวดที่ทนไม่ได้เลยค่ะ 여러분 언제 라답 10 언제 견딜 수 없는 가장 큰 고통, 극심한 고통을 사람은 언제 느낄까요? คนเราอะค่ะจะรู้สึกเจ็บจนทนไม่ได้ระดับ10เนี้ยในตอนไหนคะ 아기 놓을 때? ตอนคลอดลูกหรือเปล่าคะ 그런데요. แต่ว่านะคะ 이 아기를 낳을 때는요. 네. แต่ว่าตอนคลอดลูกนะคะ ความเจ็บอยู่ที่ระดับ8เองค่ะ 더 아픈 게 있는 거예요. เรามีอะไรที่เจ็บมากกว่าการคลอดลูกอีกค่ะ 더 고통스러운 건 뭐냐면 손발이 잘리는 것.
손발이 잘리는 것은 더 고통스럽습니다. ระดับ 9 ก็คือการถูกตัดนิ้วมือนิ้วเท้าค่ะ 그런데요, 손발이 잘리는 것보다 더 고통스러운 게 있다는 거예요. มีเจ็บกว่าการถูกตัดนิ้วมือนิ้วเท้าคืออะไรนะคะ 바로 몸이 불에 탈 때, ในตอนที่ร่างกายเราถูกไฟไหม้ค่ะ 이 몸이 불에 탈 때 사람은 가장 큰 고통을 느끼게 됩니다. เป็นความเจ็บปวดที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตค่ะ 근데 마지막 심판이 무슨 심판입니까? แล้วในยุคสุดท้ายเราจะถูกพิพากษาด้วยอะไรนะคะ 불심판이에요. พิพากษาด้วยไฟค่ะ 여러분, 불심판에 들어가면 안 되는 겁니다. เราจะถูกโดนเข้าไปพิพากษาด้วยไฟไม่ได้นะคะ 이 물심판 때도 하나님께서 방주를 만드셔서 그 심판을 피할 수 있도록 하셨습니다. ในตอนที่พิพากษาด้วยน้ำพระเจ้าก็ตรัสสั่งให้สร้างเรือ แล้วขึ้นเรือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพิพากษาค่ะ 그런데 이 불심판을 피할 수 있는 방법은요, 이 하나님을 올바로 믿는 믿음을 가지고 있어야 되는 거예요. และการที่จะรอดจากการพิพากษาด้วยไฟนี้นะคะ ก็คือการที่เรามีความเชื่อที่ถูกต้อง 이 하나님 앞에 죄를 해결하고 구원받아서 하나님 앞에 그 죄를 해결한 자, 그들이 이 심판을 피할 수 있는 겁니다. คนที่เชื่อคนที่ได้รับความรอดนะคะ ก็คือคนที่จะได้หลีกเลี่ยงจากการพิพากษาด้วยไฟนี้ค่ะ 우리 지난 시간 마지막에 이 하나님께서 데려가는 자가 있고 버려지는 자가 있다고 했습니다. 남겨지는 자가 아니죠? 팅, 버려지는 자가 있다고 했습니다. แล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าจะทรงรับหนึ่งคนขึ้นไป และจะทิ้งอีกคนหนึ่งค่ะ ไม่ได้เหลือไว้นะคะ แต่ทิ้งไว้ค่ะ 어떤 사람이 버려집니까? แล้วคนแบบไหนที่พระเจ้าจะทิ้งไว้คะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 죄인, คนบาป 죄인. คนบาป 아직 죄를 해결하지 못한 사람들, 지옥, 그 사람들이요, 심판받고 지옥 가게 되는 거예요. คนที่ไม่ได้แก้ไขความผิดบาปนั้นนะคะ ก็จะถูกละทิ้งไว้และถูกพิพากษาค่ะ 여러분, 한국에서요, 어떤 아이가 집에서 불이 나가지고 잠깐 그 불타는 집에 잠깐 있었습니다. มีเด็กคนหนึ่งนะคะที่เกาหลีค่ะ ก็ถูกไฟเผาไหม้ที่ร่างกายแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ 그 불에서 나왔는데도요, 그 고통이 계속 남아 있는 거예요. แต่ว่าแม้จะออกมาจากกองไฟนั้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความเจ็บปวดเหลืออยู่ค่ะ 이 불의 고통은 끔찍합니다. เป็นความเจ็บปวดที่นึกไม่ถึงเลยค่ะ 끔찍해요. 무시무시한 거예요. เป็นแบบความเจ็บปวดที่หนักหาสาหัสมากค่ะ 이 불에 불타는 고통은 너무너무 무서운 겁니다. ความเจ็บปวดจากการถูกไฟเผาไหม้นะคะ เป็นความเจ็บปวดที่เจ็บปวดมาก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 ๆค่ะ 진짜 좋겠어. 이거 못 참겠다. 아니, 가인서도 뜨거운 거 어떡해. 와, 지금 너무 아파요. 고통마이다. 지금 너무 아파요. 지금 너무 อดทนไม่ได้เลยค่ะ 못 참겠어요. ทนไม่ได้แล้ว 너무 아파요. เจ็บมากแล้วทนไม่ได้เลยค่ะ 불에 잠깐 있었는데도요, 이 불의 고통은 말할 수 없을 정도로 고통스럽고 무서운 거예요. แม้จะอยู่ในไฟโดนไฟเผาไหม้เพียงนิดเดียวนะคะ แต่ว่าความเจ็บปวดเนี้ยไม่สามารถบรรยายความเจ็บปวดนี้ได้เลยค่ะ 졸면 되겠어요, 안 되겠어요? ง่วงได้หรือว่าง่วงไม่ได้ค่ะ 졸면 안 돼요. ง่วงไม่ได้นะคะ 다시 한번 해보겠습니다. เราจะมาพูดกันอีกรอบค่ะ 졸면 ถ้าง่วง 지옥 간다. ตกนรก 여러분, 믿음은 들음에서 난다고 했습니다. ทุกคนคะความเชื่อเกิดจากการได้ยินนะคะ 이 로마서 성경에는 믿음은 들음에서 나는데 졸리면 들을 수가 없잖아요. ก็ในหนังสือโรมนะคะ ก็บอกไว้ว่า ความเชื่อเกิดจากการได้ยิน ถ้าเราไม่ฟังเราก็จะไม่มีความเชื่อค่ะ 그리고 믿음이 없으면 믿지 못하면 그 죄를 해결하지 못하면 지옥 가는 겁니다. ไม่ได้ฟังไม่ได้เชื่อ เราก็ไม่สามารถแก้ไขบาปนั้นได้ แล้วเราก็จะเป็นคนที่ตกนรกนะคะ 박수 3번 시작. ปรบมือ3 ครั้งค่ะ 졸면 안 돼요. ง่วงไม่ได้นะคะ 중요한 시간입니다. เป็นเวลาที่สำคัญมากค่ะ 왜냐하면
우리는 역사의 마지막을 배웠습니다. เรากำลังเรียนอยู่ในประวัติศาสตร์ในยุคสุดท้ายค่ะ 그런데 우리 개인의 마지막도 있기 때문이에요. เพราะมีอยู่ในส่วนตัวของเราด้วยค่ะ 우리 개인의 마지막도 있기 때문입니다. เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราด้วยนะคะ 여러분 언제 죽을 줄 알고 계신가요? 여러분 언제 죽는 날, 여러분 언제 죽을 줄 알고 계신가요? ทุกคนรู้จักวันที่เราจะตายไหมคะ 여러분 칸마일라? 컷? ไม่รู้ 여러분 우리 내일 반드시 살아있을 거다. 내일도 반드시 살아있을 거다라고 장담할 수 있는 사람 있을까요? มันมีจริงไหมคะว่าเราจะต้องอยู่มีชีวิตอยู่ เราจะต้องมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้ไปค่ะ 내일도 살아있다. 나도 푸릉니 마이차이 캐푸릉니 내일도 살아있을 수 있다. 난 반드시 살아있을 거다라고 장담할 수 있는 사람이 있습니까? เราจะมีชีวิต 확실하게 말할 수 있는 사람이 있어요? เราสามารถยืนยันกับตัวเองได้ไหมคะว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่ในพรุ่งนี้จริง 여러분 제가요 이제 예전에 잠깐 직장에 다녔던 적이 있습니다. ๆ อาจารย์นะคะสมัยก่อนในตอนที่ทำงานบริษัทค่ะ 제 옆에 앉아 있던 분이요 저보다 키가 한 10cm는 10cm에서 15cm는 더 크신 분이었어요. ก็มีคนที่น้ำไม่ส่วนสูงเยอะกว่าอาจารย์10 เซนค่ะ 10cm, 18cm. 이 키가 큰 사람이었습니다. เป็นคนที่มีความสูงมากค่ะ 힘도 셌어요. เป็นคนที่มีกำลังแรงมากค่ะ 저는 궁금하지도 않아요. อาจารย์ก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะคะ 그런데 한강, 이 한강, 매남한 커이라인마이카? เคยได้ยินแม่น้ำคังไหมคะหัน 이 แม่น้ำฮันไหมคะ 한국의 짜오프라야 강이에요. แต่ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ 마이차이 한국의 짜오프라야 강이에요. เป็นแม่น้ำฮันที่เกาหลีค่ะ 무안 짜오프라야 프라테타이. 이 한국에서요, 이 큰 강입니다. เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากค่ะ 거기를요, 내가 헤엄쳐서 왔다 갔다 해봤잖아. 그런 거 저한테 자랑하는 거예요. ก็ได้อวดกับอาจารย์นะคะว่าเขาสามารถว่ายน้ำไปกับแม่น้ำฮันได้ค่ะ 이 마라톤, 여러분 마라톤 뛰어보셨어요? เคยวิ่งมาราธอนไหมคะ 오, 40km과 해보셨어요? ใครเคยลองวิ่งมาราธอนบ้างคะ 10 กิโล 잘하셨네요. 우리 아잔 아하. 40km, 20km, 40km과. 40 กิโล 저 물어보지도 않았는데 자기는 마라톤도 40km 이상, 42.195km, 이 42km를 뛰었다는 거예요. ก็ไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้ถามอะไรนะ แต่เขาก็อวดมาว่าเขาสามารถวิ่งมาราธอนได้ถึง 40 กิโลค่ะ 건강한 사람이었습니다. เป็นคนที่แข็งแรงค่ะ 그분이 결혼해서요, 예쁜 아기가 태어났어요. แล้วก็คนนี้นะคะ หลังจากแต่งงานก็มีลูกสาวที่น่ารักลูกที่น่ารักค่ะ 그 아기를 위해서요, 직접 침대도 아빠가 만들어줬습니다. เพื่อลูกของเขานะก็ได้ทำเตียงน่ารักไว้ให้ค่ะ 그런데요, 이 회사에 일이 많아가지고 새벽에 집에 들어가고 새벽에 출근하는 일들이 있었어요. แต่ว่าเพราะว่างานในบริษัทก็เยอะใช่ไหมคะเขาก็เลิกงานในตอนเช้ามืดแล้วก็ออกมาทำงานในตอนเช้ามืดอีกค่ะ เข้าใจไหมคะ? คือไม่ได้พักเลยค่ะ 그러다 어느 날 출근하다가요, 이 엘리베이터 안에서 쓰러진 겁니다. แล้วในวันหนึ่งที่เขาจะมาทำงานนะคะเขาก็ได้ติดอยู่ในลิฟต์ค่ะ 이 사랑하는 아내가 잠에서 깰까봐, 아기가 잠에서 깰까봐요, 문도 조심조심 닫고 살금살금 나왔다가 엘리베이터에서 쓰러졌는데 그날이 그분의 마지막 날이었어요. คือเขาก็กลัวลูกแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยจะตื่นใช่ไหมคะเขาก็เลยค่อยๆย่องออกจากห้องเพื่อมาทำงานค่ะแล้วในวันนั้นเขาก็ติดลิฟต์ค่ะ 여러분 그분이 그날이 자기의 마지막 날일 줄 알았을까요? คือเขาติดลิฟต์แล้วเขาก็เป็นลมไปค่ะแล้วทุกคนคิดว่าเขารู้ไหมคะว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายของเขา
모른 거예요. ไม่รู้ค่ะ 그의 아내가 알았을까요? แล้ววันนั้น 그의 아내가 그날이 그 사람의 그분의 마지막 날일지 알았을까요? 미리? แล้ววันนั้นภรรยาของเขาจะรู้ก่อนล่วงหน้าไหมคะว่าสามีเขาจะเป็นอย่างนั้น 모르는 거예요. ไม่รู้ค่ะ 여러분 오늘이 우리의 마지막 날일지 어떻게 합니까? โทษค่ะเราถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายจะทำยังไงคะ 하나님 만날 준비하셨어요? เราเตรียมพร้อมที่จะพบกับพระเจ้าหรือยังคะ 보세요. 이런 일들이 있는 거예요. มีเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ โอกาส 35% ที่บุคคลจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ คนจึงทำประกันรถยนต์ โอกาส 36% ที่คนเราจะเป็นมะเร็งในชีวิต คนจึงทำประกันมะเร็ง คนฉลาดเตรียมไว้สมมุติแต่ ความน่าจะเป็น 100% ความตาย คุณพร้อมหรือไม่ 여러분들 준비하셨습니까? ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วหรือยังคะ 죽음을 준비하셨습니까? เตรียมพร้อมสำหรับความตายหรือยังคะ 하나님 만날 준비를 하셨습니까? เราเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะพบเจอกับพระเจ้าหรือยังคะ 하셨어요? เตรียมแล้วหรือยังคะ 준비하셔야 됩니다. เราต้องเตรียมพร้อมไว้นะคะ 준비하지 않으면 안 돼요. ไม่เตรียมไม่ได้นะคะ 우리가요, 이 세상 7, 80년 이 세상 살아가려고 열심히 공부했죠. 7, 80년 살기 위해서 열심히 공부하는 시간을 가졌습니다. เรามีชีวิตอยู่ 70-80 ปี แล้วเราก็ตั้งใจเรียนมากเลยใช่ไหมคะ 사고 날까봐 보험도 들었잖아요. กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเราก็เลยลองทำประกันชีวิตไว้ใช่ไหมคะ 사고 날지 안 날지 알아요? 몰라요? เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าค่ะ 몰라요. ไม่รู้ 사고가 날 수도 있고 안 날 수도 있습니다. เราจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็ได้ค่ะ 그런데 사람들은 보험을 준비하잖아요. แล้วคนเหล่านั้นก็เตรียมประกันชีวิตไว้ค่ะ 근데 죽음은 어떻습니까? แล้วความตายเป็นยังไงคะ 100%. 100% 우리 모두가 다 죽을 겁니다. เราทุกคนนะคะจะตายค่ะ 우리 중에 누가 먼저 죽을까요? แล้วในบรรดาเราใครจะเป็นคนตายก่อนคะ 제가요, 중학교 2학년 학생들한테 물어봤습니다. ในตอนนั้นนะคะ อาจารย์ก็เคยได้ถามว่า 여러분, 우리 중에 누가 먼저, 가장 먼저 죽을까요? อาจารย์ถามเด็กๆนะคะว่า เด็กๆใครจะเป็นคนที่ตายก่อน 이 머성 이 학생들이 저한테 대답합니다. เด็กม .2 ก็ได้ตอบอาจารย์ค่ะว่า 아전요! อาจารย์นั่นแหละ 아전이 제일 먼저 죽을 อา 거예요. จารย์ตายก่อนเลย ค่ะ 툭덩 마이카? ถูกต้องไหมคะ 마이 툭덩. 여러분 태어나는 것은 순서가 있어요. การเกิดนะคะมีลำดับค่ะ 그래서 피가 되고 넝이 되잖아요. มีพี่มีน้องค่ะ 태어나는 건 순서가 있기 때문에 피가 있고 넝이 있잖아요. ก็คนที่เกิดก่อนเป็นพี่เกิดหลังเป็นน้องใช่ไหมคะ 근데 죽는 것은 순서가 없습니다. แต่ว่าความตายไม่มีลำดับค่ะ 누가 먼저 죽을지 아무도 몰라요. ไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนนะคะ 아기도 죽잖아요. เด็กก็ตายก่อนก็ได้ค่ะ 여러분 예쁘면 죽음이 피해갈까요? คนที่สวยมากๆจะหลีกเลี่ยงความตายได้ไหมคะ 마이다. 여러분 힘이 세면은 죽음이 무서워서 피해갈까요? คนที่มีกำลังแข็งแรงมากๆจะหลีกเลี่ยงความตายได้ไหมคะ 여러분 돈이 많으면 돈 얼마 주면 죽음이 피해갈까요? ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราจ่ายเงินเพื่อหลีกเลี่ยงความตายนั้นได้ไหมคะ 그러면 지위가 높으면 땀냉 숭숭 하면 죽음이 피해갈까요? คนที่มีตำแหน่งงานสูงๆสามารถหลีกเลี่ยงการตายได้ไหมคะ 마이다. 안 되는 겁니다. ไม่ได้ค่ะ 아무리 예뻐도 아무리 힘이 세도 아무리 돈이 많아도 죽음을 피해갈 수 없는 거예요.
ไม่ว่าจะสวยหรือว่ามีกำลังหรือว่ามีตำแหน่งหรือมีเงินมากขนาดไหนนะคะ ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความตายได้ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ 히브리서 9장 27절 말씀입니다. ฮิบรูบทที่ 9 ข้อที่ 27 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด 여러분, 모든 사람은 한 번 죽는 것은 짝다이 크랑디아오. 한 번 죽는 것은 사람에게 정해져 있다. 말씀하셨습니다. ตรัสไว้ว่ามนุษย์เหล่านั้นจะตายครั้งเดียวค่ะ 사실인가요? จริงไหมคะ 사실입니까? จริงไหมคะ 자, 오케이. 사실입니다. จริงนะคะ 한 번 죽는 것이 사람에게 정했다는 것이 사실인 것처럼 그 후에는 죽은 후에는 미간 피팍사 죽은 후에는 심판이 있다 말씀하셨어요. อย่างที่บอกว่าจะตายครั้งเดียวนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาค่ะ 사실일까요? 사실 아닐까요? จริงหรือไม่จริงคะ 징 심판이 있습니다. มีการพิพากษาจริง ๆ ค่ะ 여러분 태어나고 싶어서 태어난 사람 있어요? มีคนที่อยากเกิดแล้วก็ได้เกิดไหมคะ 누구예요? 손 들어보세요. ใครจะเกิดก็ได้เกิด แบบนั้นมีไหมคะ 아잔치 อาจารย์เชษฐ์ 마이다. 여러분 태어나는 것이 나의 선택이 아니었던 것처럼 죽음도 나의 선택이 아닙니다. การเกิดนะคะเราก็ไม่สามารถเลือกได้ การตายก็เช่นกันค่ะ 내가 원하든지 원하지 않든지 죽음을 만나게 될 거예요. ไม่ว่าเราจะอยากได้หรือไม่อยากได้เราก็จะต้องตายค่ะ 심판도 마찬가지입니다. การพิพากษาก็เหมือนกันนะคะ 심판이 싫더라도 심판을 원하지 않더라도 우리는요 하나님 앞에서 심판받게 될 겁니다. แม้เราจะไม่ชอบการพิพากษาเราไม่อยากได้การพิพากษาแต่ว่ายังไงเราก็จะต้องถูกพิพากษาอยู่ดีค่ะ 여러분 우리는 하나님 앞에 천국 갈 사람인지 지옥 갈 사람인지 확인해 봐야 됩니다. เราต้องตรวจสอบดูนะคะว่าใครคือคนที่จะไปสวรรค์และใครคือคนที่จะไปนรกค่ะ 내 생각으로 천국 가는 게 아니에요. การไปสวรรค์ไม่ใช่ไปด้วยความคิดของตัวเองนะคะ 어떤 사람이 천국 갈까요? แล้วคนแบบไหนจะไปสวรรค์คะ 여러분 오늘 아침에 우리 찬양했던 거 기억나요? เราจำเพลงสรรเสริญในตอนเช้าได้ไหมคะ 돈으로 천국 가요 못 가요? เราไปสวรรค์ได้ด้วยเงินไหมคะ ไม่ 마이다. ได้ค่ะ 힘으로는요? แล้วกำลังของเราเหรอคะ 마이다. 그러면 어여쁘면요? หรือว่า ความสวยของเราเหรอคะ 돼요 안 돼요? ไม่ได้ค่ะ 지혜로는요? แล้วสติปัญญาของเราเหรอคะ 여기까지는 이해가 돼요. 여기까지는 카오짜이다. เข้าใจได้ค่ะ 그런데 찬양 내용 중에 마음 착해도 천국까지 못한다고 돼 있습니다. และในเพลงสรรเสริญนั้นนะคะ ก็มีเขียนไว้ว่า แม้เราจะเป็นคนใจดีเราก็ไม่ไปสวรรค์ไม่ได้ค่ะ 하나님 나라는 어떻게 간다고요? สวรรค์ของพระเจ้าเป็นยังไงนะคะ ความ츠아 ไปได้ด้วยความเชื่อค่ะ 믿음으로 가는 나라 하나님 나라입니다. การที่เราจะไปสวรรค์ได้คือเราไปด้วยความเชื่อค่ะ 그래서요 믿음은 들음에서 나기 때문에 하나님 말씀을 잘 들어야 됩니다. และความเชื่อเกิดจากการได้ยินดังนั้นเราจึงต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ 자, 보겠습니다. ดูตรงนี้นะคะ 욥기 19장 26절 말씀입니다. โยบบทที่ 19 ข้อที่ 26 ค่ะ 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. และหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้ แล้วในเนื้อหนังของข้าจะเห็นพระเจ้า 여러분 우리가 이 가죽이 썩는다는 것은 우리 이 몸이 언제 썩습니까? แล้วผิวหนังของเราจะหายไปเมื่อไหร่เน่าเสียไปเมื่อไหร่คะ 죽으면. ตอนที่เราตาย 자, 죽으면 우리는 누굴 만나게 돼요? แล้วหลังจากที่เราตายเราจะไปพบกับใครคะ 자, 이 하나님을 만나서요 심판을 받게 됩니다. และเมื่อเราพบกับพระเจ้านะคะ เราก็จะถูกพิพากษาค่ะ 라오투콘 모든 사람은 다 하나님의 심판대 앞에 서게 됩니다. เห็นไหมว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ 자, 여기 투콘 안에 포함 안 되시는 분 있어요, 없어요? ทุกคนคำว่าทุกคนนี้รวมทุกคนอยู่ด้วยไหมคะ
여기 포함 안 되시는 분 있어요? มีไม่รวมคนที่อยู่ที่นี่ไหมคะ 있어요, 없어요? ไม่มี มีหรือไม่มีคะ รวมทุกคนใช่ไหมคะ 그러면 자 따라합니다. 나도 포땀나카 พูดตามนะคะ 나도 ฉัน 하나님 앞에 서게 됩니다. จะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 하나님의 심판대 앞에 서게 됩니다. ฉันจะยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้า 요한계시록에 여러분 어떤 분들은요 이 천국 지옥이 이야기인 줄 알아요. 그런데 사실입니다. สวรรค์และนรกมีอยู่จริงนะคะ 그것을 우리에게 알려주려고 성경 안에 모든 내용들이 사실이라는 것을 낙탄을 우리에게 주신 거예요. ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏในพระคัมภีร์อะค่ะ เป็นหลักฐานให้แก่เราค่ะ 그걸 알라고 우리에게 성경에 많은 증거를 두신 겁니다. เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้เราได้รู้นะคะ จึงมีบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์เยอะค่ะ 우리가요 원하든지 않든지 우리 모든 사람들은 하나님 앞에 서게 됩니다. แม้ว่าเราจะต้องการหรือว่าไม่ต้องการนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าค่ะ 자, 요한계시록 20장입니다. วิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 11 ถึง 15 ค่ะ 마지막 심판의 모습이 나타나 있습니다. มีลักษณะของการพิพากษาในครั้งสุดท้าย 11절입니다. อ่านข้อ 11 นะคะ 또 내가 크고 흰 보좌와 그 위에 앉으신 자를 보니 이 흰 보좌에 앉으신 분이 심판 자리에 앉으신 분 브라짜오 하나님이십니다. แล้วข้าพเจ้าเห็นพระที่นั่งใหญ่สีขาวและเห็นพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้นแผ่นดินฟ้าสวรรค์ก็หายไปจากพระพักตร์ของพระองค์ ไม่มีใครพบเห็นที่อยู่ของพวกมันอีกเลย 여기 흰 보좌 시카오 흰 보좌에 앉으신 분 이 프라가 누굽니까? ใครคะที่นั่งอยู่บนที่นั่งใหญ่สีขาว 브라짜오 พระเจ้า 이 하나님 앞에 우린 서게 될 거예요. และเรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 12절입니다. ข้อ 12 นะคะ 또 내가 보니 죽은 자들이 물론대소하고 그 보좌 앞에 섰는데 책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니 곧 생명책이라 죽은 자들이 자기 행위를 따라 책들에 기록된 대로 심판을 받으니 ข้าพเจ้ายังเห็นบรรดาคนตายทั้งคนใหญ่โตและคนเล็กน้อยยืนอยู่หน้าพระที่นั่งนั้นแล้วหนังสือต่างๆก็ถูกเปิดออกและหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็ถูกเปิดออกด้วยคือหนังสือแห่งชีวิตคนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขาทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น 여러분 여기에 보면은요 죽은 자들이 물론대소하고 이 큰 자든지 작은 자든지 모든 사람들이 다 하나님 앞에 서 있습니다. มีเขียนไว้นะคะว่าบรรดาคนตายไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่โตหรือคนเล็กน้อย ก็ยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า 그리고 ค่ะ 심판을 받는데 여기 낭스가 펴져 있죠? แล้วก็มีหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ 낭스 땅땅 무엇일까요? หนังสือต่างๆนี้คืออะไรคะ 뭐예요? คืออะไรคะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ 프라칸피 พระคัมภีร์ 프라칸피 พระคัมภีร์ 여러분 이 성경책에는요 하나님이 하라 하지 마라 하는 그 말씀이요 이 성경에 가득 차 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีการคำตัดของพระเจ้าว่าต้องทำห้ามทำเหล่านี้เต็มไปหมดค่ะ 그래서 기준은 우리가 심판받는 기준은 바로 성경입니다. และมาตรฐานของการพิพากษานี้ก็คือพระคัมภีร์ค่ะ 여러분 성경 몇 권이에요? ทุกคนนะคะ พระคัมภีร์มีกี่เล่มคะ 66렘 66 เล่มค่ะ 그래서 낭스 땅땅입니다. นั่นก็คือคำว่าหนังสือต่างๆค่ะ 낭스 능렘이 아니라 66렘 낭스 땅땅 หนังสือต่างๆ ก็หมายถึง66 เล่มในพระคัมภีร์ค่ะ 이 성경을 기준으로 심판받게 되는 거예요. นี่ก็คือรากฐานพื้นฐานของการตัดสินพิพากษาค่ะ 자 그리고 14절입니다. ข้อที่ 14 นะคะ 14절 15절을 같이 읽겠습니다. อ่านข้อ 14 และ 15 ด้วยกันนะคะ
แล้วความตายและแดนคนตายก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟ บึงไฟนี่แหละคือความตายครั้งที่สองและถ้าพบว่าใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เขาก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟ 죄 있는 사람은 어디 간다고요? คนที่มีบาปจะถูกไปที่ไหนคะ 나로. 그런데 그곳에 뭐가 있어요? แล้วในนรกนั้นมีอะไรคะ 흥파이. มีบึง 불이. ไฟค่ะ 여러분 지옥은 불이 있는 곳이에요. นรกนะคะคือที่ที่มีไฟค่ะ 지옥은 어떤 곳입니까? แล้วนรกเป็นสถานที่แบบไหนคะ 사람이 느낄 수 있는 가장 큰 고통이 가득 차 있는 곳, 그곳이 바로 지옥인 거예요. นรกนะคะคือที่ที่ไม่สามารถนึกถึงความเจ็บปวดนั้นได้เลยค่ะ 여러분 마지막 심판은요, 마지막 불심판은 빼띠아오, 잠깐 있는 거예요. 마지막 불심판은 심판은 잠깐 있잖아요. ก็การพิพากษาด้วยไฟนะคะ ก็แป๊บเดียวใช่ไหมคะ 불심판 얘기하는 겁니다. 이 지옥 심판 얘기하는 게 아니라 세상 마지막에 불심판은 빼띠아오죠. แต่ว่าการพิพากษาโลกด้วยไฟเนี่ยแป๊บเดียวใช่ไหมคะ 이거는 빼띠아오예요. 불심판은 잠깐입니다. การพิพากษาโลกด้วยไฟนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าโดนระเบิดนิวเคลียร์ก็ 자, 여기 화면을 보세요. ดูที่หน้าจอนะคะ 자, 여기 화면을 보세요. ดูที่หน้าจอนะ 이 คะ 불심판은 잠깐이에요. การพิพากษาด้วยไฟแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ 그런데 지옥 심판은요, 빼띠아오가 아니라 추원이라 영원한 겁니다. แต่ว่าการพิพากษาในนรกนั้นไม่ได้แป๊บเดียวนะคะ เป็นการพิพากษาที่ยาวนานค่ะ 이 하나님 앞에서 심판을 받게 됩니다. 모든 사람은 심판을 받게 됩니다. และเราจะอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าและจะถูกพิพากษาค่ะ 하나님 앞에 의롭다, 하나님 앞에 죄 없다 함을 받은 사람은요, 천국에 가게 됩니다. คนที่เป็นคนชอบธรรมคนที่ไม่มีบาปคนนั้นก็จะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 아름다운 천국, เป็นสวรรค์ที่งดงามค่ะ 기쁨이 가득한 곳. เป็นสถานที่สวรรค์ที่มีแต่ความยินดีค่ะ 왜 기쁨이 가득할까요? ทำไมสวรรค์ถึงเป็นที่มีแต่ความยินดีเต็มไปหมดคะ 그곳에 가면 수많은 보석이 있기 때문일까요? สถานที่สวรรค์นั้นนะคะคือสถานที่ที่มีแต่สมบัติเพชรพลอยจินดาหรือเปล่าคะ 여러분 보석 너무 좋아할 필요 없습니다. แม้ว่าเราจะชอบเพชรพลอยก็ไม่สำคัญค่ะ 이 천국에 가면은요 다 보석이에요. สวรรค์นะคะมีแต่เพชรพลอยเต็มไปหมดค่ะ 여러분 금 너무 좋아할 거 없어요. ทุกคนชอบทองใช่ไหมคะ 너무 좋아할 필요가 없습니다. ถึงชอบมากก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ 왜냐하면 천국에 가면은요 이 길이 다 금으로 되어 있습니다. เพราะว่าถนนหรือว่าทางเดินของสวรรค์นั้นนะคะทำมาจากทองค่ะ 근데 천국이 이렇게 아름다운 곳이기 때문에 좋은 곳일까요? แล้วสวรรค์นี้เป็นที่ที่ดีใช่ไหมคะ 천국이 이런 것 때문에 좋은 걸까요? การที่สวรรค์เป็นแบบนี้เป็นสถานที่ที่ดีไหมคะ 이런 것 때문에 좋은 이유가 이런 것 때문일까요? เพราะว่าเหตุนี้จึงทำให้เป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าคะ 진짜 기쁜 이유는요, 바로 그곳에 하나님이 함께 계시기 때문입니다. ถึงแม้จะเป็นมีทองถนนเป็นทองหรือว่าเป็นกำแพงเป็นเพชรนะคะ แต่ว่าเหตุผลที่มีความยินดีของสวรรค์มากที่สุดก็คือการที่มีพระเจ้าอยู่ด้วยค่ะ 바로 가장 기쁜 이유가 하나님이 항상 우리와 함께 있기 때문인 거예요. เหตุผลที่มีแต่ความยินดี เพราะว่ามีพระเจ้าอยู่ด้วยบนสวรรค์นั่นเองค่ะ 자, 정리해 보겠습니다. เราจะมาสรุปกันนะคะ 자, 그런데 죄 있는 사람은 어디 간다고요? แล้วคนบาปนั้นจะไปไหนนะคะ 지옥에 가요. นรกค่ะ 여러분, 우리는요, 이 세상에서는요, 잠깐 삽니다. เรานะคะอยู่ใช้ชีวิตบนโลกแผ่นดินนี้แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ 여러분, 100년 길죠? 100 ปีรู้สึกว่ายาวนานไหมคะ 그런데 영원에 비하면 แล้วถ้าเราอยู่ตลอดไปช่วงนี้แล้วเหรอคะ 영원에 비하면 짧아요, 길어요?
ตลอดไปช่วงนิรันดร์นั้นมันยาวนานหรือว่าสั้นคะ 마이 차이. 100년이 긴 것 같지만 뿌리압 티압 영원과 뿌리압 티압 했을 때는요 아주 짧은 시간인 거예요. ถ้าเราบอกว่า100 ปีบนโลกบนนี้ใบนี้มันนาน แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับการสวรรค์ชั่วนิรันดร์เนี่ยมันเป็นเวลาที่สั้นนิดเดียวเท่านั้นค่ะ 우리가 이 세상에서 살아가는 건요 잠깐입니다. และชีวิตที่เราอยู่บนโลกนี้นะคะ มันแค่สั้นมันนิดเดียวเท่านั้นค่ะ 그러다 우리는 죽음을 만나게 될 거예요. และเราก็จะพบเจอกับความตายค่ะ 그리고 우리는 심판을 받게 됩니다. และเราก็จะได้รับการพิพากษาค่ะ 죄 있는 사람은 지옥 가고 죄 없는 우리는 천국에 가게 됩니다. คนที่มีบาปก็จะตกนรกคนชอบทำที่ไม่มีบาปก็จะขึ้นสวรรค์ค่ะ 여러분 죄 있습니까? ทุกคนมีบาปไหมคะ 죄 있는지 없는지 살펴봐야 돼요. เราจะมาดูกันนะคะ 자, 살펴봐야 됩니다. เราจะมาพิจารณากันค่ะ 여러분 지옥은요 걸어서 들어가는 곳이 아니에요. ทุกคนคะนรกไม่ใช่สถานที่เราเดินไปนะคะ 성경에는요 불에 던져진다고 나와 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะ บันทึกไว้ว่าเราจะถูกคนบาปจะถูกโยนลงไปในไฟนรกค่ะ 지옥은 걸어 들어가는 곳이 아니라 던져짐을 당하는 곳이에요. ไม่ใช่การที่เดินลงไปในนรก แต่เป็นการถูกโยนลงไปในไฟนรกค่ะ 가장 두려운 곳, 무서운 곳입니다. เป็นที่ที่น่ากลัวมากๆค่ะ 자, 우리가 죄가 있는지 없는지 어떻게 알 수 있어요? แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเราเป็นคนที่มีบาปหรือว่าไม่มีบาป 자, 성경을 통해서 죄가 있는지 없는지 살펴봐야 되는 거예요. เราต้องพิจารณาผ่านพระคัมภีร์ค่ะ ว่าเรามีบาปหรือว่าไม่มีบาปค่ะ 성경이 바로 하나님의 말씀이기 때문입니다. เพราะว่าพระคัมภีร์นะคะก็คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 자, 우리 한번 성경을 통해서요, 우리 안에 죄가 있는지 없는지 살펴보도록 하겠습니다. เราก็จะมาพิจารณากันนะคะ ผ่านพระคัมภีร์ว่าเรามีบาปหรือไม่มีค่ะ 자, 10분 쉬었다가 알아보도록 하겠습니다. เราจะพักกันก่อน10 นาทีแล้วเรามาพิจารณากันต่อนะคะ 잠깐 쉬겠습니다. พักกันสักครู่ค่ะ 잠시만요. 네. ค่ะ เราจะมาดูกันที่มาระโกบทที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 21 ถึง 23 ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ เพราะว่าจากภายในมนุษย์หรือจากใจของมนุษย์นั้น ที่แหละที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมา คือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การเป็นชู้ การโลภ การอธรรม การล่อลวง ราคะตัณหา การอิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความเขา สารพัดความชั่วเหล่านี้มาจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน 자, 이런 것들이요, 사람을 바로 더럽게 한다라고 되어 있습니다. บอกไว้ว่าทุกสิ่งเหล่านี้ที่ปรากฏตอนนี้นะคะ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินค่ะ 여러분, 도둑질을 10번 하면은 감옥에 갈까요? 도둑질 한 번 하면 감옥에 갈까요? ทุกคนคะถ้าขโมย10 ครั้งเข้าคุก หรือว่าขโมย1 ครั้งเข้าคุกคะ 둘 다 감옥에 갑니다. ทั้งคู่ต้องเข้าคุกพร้อมทั้งหมดค่ะ 여러분, 이 중에 하나라도 있다면, 아, 내가 죄인이구나, 내가 지옥 갈 죄인이구나, 이렇게 알면 되는 겁니다. และถ้ามีสักอย่างในนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนบาปค่ะ 한번 나에게 이런 죄가 있는지 보겠습니다. เราจะมาดูกันนะคะ 이 첫 번째는요, 바로 이 음란입니다. เราจะมาดูอย่างแรกนะคะ การประเวณีค่ะ 이 뭡니까? ประเวณีคืออะไรคะ 이 아내가 있는데, 남편이 있는데, 이 다른 남자를 만나고 다른 여자를 만나는 것, 이게 음란한 죄, 행음죄입니다. การที่เรามีสามีแล้วไปหาผู้หญิงคนอื่น หรือการที่มีภรรยาอยู่แล้วหรือการที่มีสามีแล้วไปหาผู้หญิงคนอื่นนั้น ก็เป็นบาปเหล่านี้นะคะ เรียกว่าการประเวณีค่ะ 여러분, 그리고요, 또
결혼하지 않았는데 이 성적인 죄를 짓는 것 그것도요 음행입니다. และการที่ไม่ได้แต่งงานนะคะ อันนั้นก็คือบาปทางเพศค่ะ ก็คือการประเวณีเหมือนกัน 여러분 나에게 혹시 그랬던 적이 있다면 그것은 지옥 가는 죄입니다. ถ้าเราเคยมีหรือเคยทำแบบนั้นนะคะ ก็คือบาปและคือคนบาปค่ะ 여러분 자 그런데요 하나님은요 이 죄를 이렇게 보십니다. พระเจ้านะคะทรงมองพิจารณาบาปแบบนี้ค่ะ 잠언 6장 29절입니다. สุภาษิตบทที่ 6 ข้อที่ 29 นะคะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ บุคคลผู้เข้าหาภรรยาของเพื่อนบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครที่แตะต้องนางแล้วจะไม่ถูกลงโทษ 자, 이 만지기만 하는 것도요 죄 없다 할 수 없다고 말씀하십니다. บอกไว้ว่าไม่มีใคร 만지기만 하는 것도 만지는 것만도 죄 있다 하는 겁니다. บอกว่าไม่มีใครที่แตะต้องนางแล้วจะไม่ถูกลงโทษค่ะ 그런데요 하나님은 거룩하신 분이시죠? แต่ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทรงบริสุทธิ์มากเลยใช่ไหมคะ 여러분 하나님 모르시는 거 있어요 없어요? ทุกคนคะมีสิ่งอะไรที่พระเจ้าไม่รู้บ้างคะ 하나님은 과거 아십니까 모르십니까? พระเจ้าทรงรู้อดีตไหมคะ 에덴 동산 알아요 몰라요? พระเจ้าทรงรู้ถึงเรื่องราวของสวนเอเดนไหมคะ 노아 시대에 이 노아 시대에 있었던 그 물심판 아세요 모르세요? รู้ถึงในยุคสมัยของโนอาห์ถึงการพิพากษาด้วยน้ำไหมคะ 하나님은 미래를 아십니까 모르십니까? แล้วพระเจ้าทรงรู้ถึงอนาคตไหมคะ 하나님은요 처음부터 마지막까지 다 알고 계시는 분이 하나님이십니다. พระเจ้านะคะคือผู้ที่รู้ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตค่ะ 여러분 또 질문합니다. 하나님은 우리 생각을 알까요 모를까요? 하나님은 콴킷 우리의 생각을 알까요 모르실까요? ทุกคนคะพระเจ้าทรงรู้ถึงความคิดของเราไหมคะ 아십니다. ทรงรู้ค่ะ 하나님은요 우리에게 음행, 음란은 이런 거라고 이렇게 말씀하십니다. พระเจ้านะคะทรงตรัสถึงการประเวณีไว้แบบนี้ค่ะ 마태복음 5장 27절, 28절 말씀입니다. มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 27 28 ค่ะ 자, 27절, 28절 말씀을요 같이 읽겠습니다. เราอ่านข้อ 27 28 ด้วยกันนะคะท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ส่วนเราบอกพวกท่านว่าใครมองผู้หญิงด้วยใจกำหนัดในหญิงนั้น คนนั้นได้ล่วงประเวณีในใจของเขากับหญิงนั้นแล้ว 하나님의 법은요 우리가 생각하는 법보다 훨씬 더 높습니다. กฎที่พระเจ้าทรงมีกับกฎที่เราคิดนะคะกฎของพระเจ้านั้นสูงมากกว่าที่เราคิดอีกค่ะ 이 지나가는 멋진 남자를 보고요 지나가는 멋진 여자를 보고요 예쁜 여자를 보고 마음속에 죄를 짓는 것도 하나님은요 죄다라고 말씀하시는 거예요. ถ้าเรามองคนหล่อๆคนสวยๆที่ผ่านเราไปนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ พระเจ้าทรงเรียกมันว่าบาปค่ะ 여러분 그런 적 있어요 없어요? เราเคยทำแบบนั้นไหมคะ 대답하지 마시고 마음으로만 대답하시면 돼요. เราตอบในใจก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ 네. 저한테 얘기 안 하셔도 하나님은 다 아시죠? ก็ไม่ต้องบอกอาจารย์ พระเจ้าก็รู้ใช่ไหมล่ะคะ 하나님 다 알고 계십니다. พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างค่ะ 여러분 이런 적이 있었다면요 하나님은 죄라고 말씀하시는 거예요. ทุกคนคะ ถ้าเคยทำหรือว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ พระเจ้าทรงเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าบาปค่ะ 우리요 예쁜 여자분들은요 난 그런 죄 없어 이렇게 하죠. บางผู้หญิงผู้สาวบางคนที่สวยมากๆนะคะก็บอกว่าฉันไม่มีบาปแบบนั้นหรอกค่ะ 아무것도 안 보는 척 하지만요 이 멋진 남자가 지나가면 벌써 스캔 탁 해버리죠. ผู้สาวที่เจอผู้บ่าวที่หล่อๆเดินผ่านนะคะ บอกไม่มีอะไรแต่ว่าสแกนทั้งหมดหัวถึงเท้าไปแล้วค่ะ 그리고요 마음속으로는 벌써 신혼여행 가가지고
아이까지 나왔죠. 그 남자 닮은 아이까지 나왔죠. โอ้ยมองปุ๊บก็นู่นฮันนีมูนปุ๊บคลอดอุ้ยเบบีลูกรักมีแบบลูกเล็กแล้วค่ะ 이 사람들은요, 제가 사실 뭐 설명 잘했죠? 제가 잘 못 알아들어서. 그런데요, 우리는 그 마음을 모르지만 하나님은 그 마음을 다 보고, 아닌 척해도 하나님은 그 마음을 다 보고 계시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงรู้จิตใจของเราทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ 여러분, 죄 아닙니까? 이게 죄가 아니에요? 마음으로 짓는 죄가 죄가 아니에요? การที่เราทำบาปด้วยจิตใจของเรานั้นไม่ใช่บาปหรอกค่ะ 죄가 아닌가요? มันคือบาป 죄예요, 미쳐요. 죄가 아니에요? 죄예요, 죄가 아니에요? มันคือบาปหรือไม่ใช่บาปคะ 죄입니다. คือบาปค่ะ 여러분 생각해 보세요. 여러분들이 남편의 마음을, 아내의 마음을 볼 수 있는 능력이 있다고 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าเราสามารถมองเห็นจิตใจของสามีเราหรือว่าภรรยาของเราได้ไหมคะ 다행히 우린 그런 능력은 없죠. เราไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ค่ะ 이 아내가 우리 남편 최고, 우리 남편 진짜 멋있어요. 이렇게 말을 하는데 그 마음을 보니까 옆집 남자가 멋있네. 이렇게 생각해요. เราอาจจะพูดว่าสามีของเราหล่อมากเยี่ยมมากดีที่สุดในโลก แต่ว่าเราก็แบบอุ๊ยผู้ชายข้างๆก็หล่อกว่าค่ะ ก็มีบ้างใช่ไหมคะ 괜찮습니까? แบบนี้ได้ไหมคะ ถ้าภรรยาพูดแบบนี้ได้ไหม โอเคไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ 우리 아내분들한테 물을게요. แล้วถ้าคุณสามีพูดแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นได้ไหมคะ 남편이 아내에게 말합니다. 남편이 아내에게 말합니다. คุณสามีก็พูดถึงภรรยาเหมือนกันค่ะว่า 당신이 세상에서 제일 예뻐. คุณสวยที่สุดในโลกเลย 그러면서 마음속으로 옆집 여자가 더 예쁘네. 옆집 여자를 더 사랑하는 거예요. แต่ก็สาวข้างบ้านก็สวยนะเนี่ย ค่ะ 오케이 마이카? แบบนี้โอเคไหมคะ 마이다. ไม่ได้ค่ะ 여러분 우리는 그 마음을 못 보니까 죄가 아니지 않나? 이렇게 생각할지 모르지만요. 우리가 그 마음을 안다면 분명히 죄라고 할 거예요. คือเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือบาปใช่ไหมคะ ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่บาปนั้นเราต้องแยกแยะใหม่นะคะ 하나님 다 보세요, 못 보세요? แล้วพระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไหมคะ 하나님 보니까 얼마나 더럽겠어요. พระเจ้านะคะก็ทรงมองบาปเหล่านั้นว่ามันสกปรกมากค่ะ 하나님이 그걸 다 보고 있으니까 얼마나 큰 죄가 되겠어요. พระเจ้านะคะทรงเห็นว่าบาปเหล่านั้นเป็นบาปที่ร้ายแรงมาก มันจะเป็นบาปที่สกปรกมากขนาดไหนคะ 이 남자들이요, 이 모토쇼에 갔습니다. 모토쇼에. ก็ไปที่มอเตอร์โชว์ค่ะ 모토쇼 어디 있어요? มอเตอร์อยู่ไหนคะ 모토쇼에 갔습니다. ผู้ชายก็ชอบไปที่มอเตอร์โชว์ใช่ไหมคะ 차 어디 있어요? 차. รถอยู่ตรงไหนไม่รู้อะค่ะ 근데 차 안 보고 지금 어디 보고 있어요? แต่ว่าตามองที่รถหรือเปล่าคะ 어디 보고 있는 거예요? มองที่อะไรอยู่นะคะ 하나님이요, 그 마음으로 지은 죄, 그 죄를요, 하나님 죄라고 하는 거예요. บาปนั้นนะคะที่พระเจ้าทรงเห็นว่ามันทำออกมาจากใจนั้นก็คือบาปค่ะ 이게 룩카우롭 하는 건가요? 룩카우롭? ผู้ชายคนนี้กำลังบูชารูปเคารพอยู่หรือเปล่าคะ 네, 이 죄입니다. อันนี้คือบาปนะคะ 여자들은 안 그런가요? แล้วผู้หญิงไม่เป็นอย่างนั้นหรอคะ 그런데요, 하나님이 그 마음을 다 보고 계시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงรู้เห็นทุกสิ่งในใจนั้นค่ะ 여러분, 하나님은 마음으로 지은 죄도 죄라고 다 아시기 때문에 죄라고 하시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงเรียกบาปที่ทำแม้กระทั่งในจิตใจว่าบาปทั้งหมดค่ะ 두 번째는 뭐예요? อย่างที่สองคืออะไรคะ 두 번째는요, 바로 이 도둑질입니다. บาปที่สองนะคะก็คือการลักขโมยค่ะ 도둑질 뭐예요? การลักขโมยคืออะไรคะ 여러분 도둑질 해봤어요? ทุกคนเคยลักขโมยกันไหมคะ 잠깐만, 여기 착한 분들만 왔다고 들었는데. ก็คิดว่ามีแต่คนใจดีไม่ใช่หรอคะ 여러분,
저한테 말 안 해도 돼요. ไม่ต้องบอกอาจารย์ก็ได้ค่ะ 네. 하나님 다 알고 마음으로 대답하시면 됩니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้แล้วค่ะ 자, 도둑질이 뭐예요? ลักขโมยโจรคืออะไรคะ 내 것 아닌 남의 것 말 안 하고 가져다가 쓰는 거죠? 내 것처럼. การลักขโมยก็คือการที่เอามาโดยที่ไม่พูดไม่กล่าวกับเจ้าของใช่ไหมคะ 저기 그 란, 크란, 키안 이 문구사 가서요. 지우개 하나, 연필 한 자루라도 가지고 왔다면 도적질입니다. ถ้าไปขโมยดินสอหนึ่งแท่งยังลบหนึ่งอันที่ร้านเครื่องเขียนก็คือโจรใช่ไหมคะ 란에 가서 사탕 하나, 작은 껌 하나 이렇게 가지고 말 안 하고 훔쳐왔다면 도적질이에요. ก็ถ้าไปเอาลูกอมมาหนึ่งหมากฝรั่งมาหนึ่งก็เป็นโจรใช่ไหมคะ 친구 집에 가서 장난감 좋아 보이는 거 하나 가지고 와서 내 것처럼 쓰면요. 도둑질입니다. ไปบ้านเพื่อนแล้วไปขโมยของเล่นอุ้ยน่าเล่นจังเลยก็หยิบมาเลยนั่นก็คือโจรใช่ไหมคะ 그런 적 없어요? เคยแบบนั้นไหมคะ 나는 아니라고 말할 수 있을지 모르지만요. 하나님은 다 보고 계시는 거예요. อาจารย์ไม่รู้ไม่ต้องรู้ให้รู้ว่าก็ได้ค่ะ แต่ว่าพระเจ้าทรงรู้แล้วค่ะ 그리고 우리 각자가 아니야, 아니야 라고 말할지라도 하나님은요. 다 알고 계십니다. เราอาจจะบอกว่าไม่บ่ได้ทำแต่ว่าพระเจ้าทรงรู้แล้วค่ะ 이 다른 집에 밭에 가서 땡모 훔치고 ไปบ้านข้างๆอุ้ยแตงโม 다른 집에 가서요. 이 마무앙 따고 꾸루아이 따오고 그런 적 없어요? เราไม่เคยไปจิกมะม่วงจิกกล้วยเพื่อนบ้านเหรอคะ 그런 적 있다면요. 이 하나님은요. 다 알고 계시는 거예요. 그 도적질입니다. เราอาจจะเคยหรือไม่เคยนะคะ แล้วพระเจ้าก็ทรงรู้แล้วค่ะ 배가 고프네. หิวจังเลย 돈이 없네. ไม่มีเงิน 근데 저기 보니까 엄마 지갑이 있네. อุ๊ยกระเป๋าตังค์แม่ 뭐가 들었을까? มีอะไรอยู่นะ 돈이 들었겠죠. 뭐가 들었겠죠. ก็มีเงินใช่ไหมคะ 예. 가서 탁 열어보니까 능러이 밭, 하씨 밭, 하러이 밭 있네요. ในกระเป๋าตังค์แม่ก็มี150 500แบงค์อยู่ใช่ไหมคะ 능러이 밭짜리 하나. 그래 본 적 없어요? เคยไปจิกกระเป๋าตังค์แม่มาสัก100ไหมคะ 부모님 꼼치는 거 죄예요, 죄가 아니에요? พระเจ้าทรงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าบาปหรือเปล่าคะ 죄입니다. คือบาปค่ะ 잠언 28장 24절입니다. สุภาษิตบทที่28ข้อที่24ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ บุคคลที่ขโมยของบิดาหรือมารดาของตนและกล่าวว่าอย่างนี้ไม่ละเมิดเขาก็เป็นเพื่อนของคนทำลาย 여러분, 부모님 거 훔치는 것도요, 죄입니다. ทุกคนคะการขโมยของบิดามารดาก็คือบาปค่ะ 그리고 또 어떤 도둑이 있어요? แล้วจะมีการขโมยแบบไหนคะ 지식 도둑? การขโมยความรู้กันค่ะ 공부 안 했으면서요, 이 남의 지식을 훔치는 겁니다. ก็ไม่อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ไปขโมยความรู้จากคนข้างๆค่ะ 손톱에 써놓고, เอาเขียนไว้ในเล็บ 발바닥에 써놓고, เขียนไว้ที่เท้าค่ะ 무릎에 써놓고, เขียนไว้ที่หัวเข่า 책상에 써놓고, เขียนไว้ที่โต๊ะ 그런 적 없어요? เคยแบบนั้นไหมคะ 또 어떤 도둑 있어요? แล้วมีการขโมยแบบไหนคะ 시간 도둑? การขโมยเวลาค่ะ 다 와간다. มากันหมดแล้ว 근데 30분 지나도 안 오죠? แต่ว่า30นาทีเราก็ยังไม่มาใช่ไหมคะ 여러분, 우리 1시간요, 우리 탐험한 피셋 하면은 그거 다 돈이잖아요. ทุกคนคะ1 ชั่วโมงถ้าเราไปทำงานพิเศษมันก็คือเงินใช่ไหมคะ 이 남의 시간 훔치는 거, 그 도둑질입니다. การที่ขโมยเวลาคนอื่นก็คือการลักขโมยค่ะ 이 보세요, 울잖아요. ก็รู้สึกนับบึ้งร้องไห้ค่ะ 뭐 아직도 다 와간다고? 1시간 전에도 다 와간다고 했는데 아직도 다 와간대요. อะไรนะบอกว่ายังเหรอไหนบอกว่ามากันแล้วไง 능추하몬 꺼 복과 끄압자 특말해요. 때와 떴니 복과 끄압자 특말해요.
ชั่วโมงก่อนบอกเกับจะถึงแล้วเกับจะถึงแล้ว ชั่วโมงนี้เกับจะถึงแล้วเกับจะถึงแล้วอยู่ค่ะ 울잖아요. ก็ร้องไห้ใช่ไหมคะ 예, 이 거짓말하는 죄도 추가입니다. ก็การโกหกก็คือบาปเหมือนกันค่ะ 자, 또 지옥 가는 죄 뭐 있습니까? และบาปที่จะต้องตกนรกคืออะไรคะ 여러분 마음속으로 세세요. 몇 개가 있는지 하나라도 있으면 지옥 가는 겁니다. ทุกคนลองพิจารณาดูนะคะว่าเรามีกี่อันแล้วบ้างตอนนี้ 자, 뭐예요? ตรงนี้คืออะไรคะ 여기 계신 분들은 살인한 적은 없겠죠? ทุกคนนะที่แห่งนี้คงไม่เคยมีใครฆ่าคนใช่ไหมคะ 그런데요, 하나님이 보시는 살인이 뭔지 봐야 됩니다. เราจะมาดูกันนะคะว่าการฆ่าคนของพระเจ้านั้นคืออะไรคะ 자, 요한일서 3장 15절입니다. 1 ยอห์นบทที่3ข้อที่15ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ ผู้ใดเกลียดชังพี่น้องของตน ผู้นั้นก็เป็นฆาตกร และท่านทั้งหลายก็รู้แล้วว่า ไม่มีฆาตกรคนใดที่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลย 그 형제를 미워하는 자마다 살인하는 자니 말씀하셨습니다. บอกเลยว่าผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตนนะคะ ก็คือการฆ่าคนค่ะ 하나님은 미워하시는 것도 살인이라고 말씀하시는 거예요. บอกว่าพระเจ้าบอกว่าการเกลียดชังก็คือการฆ่าคนค่ะ 미워한 적 없어요? ทุกคนไม่เคยมีความเกลียดชังหรอคะ 예, 젊은 여자들한테 물어봤습니다. เราก็ได้ไปถามวัยรุ่นค่ะ 세상에서 이 누가 제일 믿냐 물어봤습니다. ก็ได้ถามว่าในบรรดาคนทั้งโลกเนี่ยเกลียดใครมากที่สุด 누가 제일 미워요? คิดว่าจะเกลียดใครคะ 시어머니랍니다. เกลียดแม่สามีค่ะ 차이말까? ใช่ไหมคะ 이 뭐만 하면 자꾸 쭈찌 하잖아요. เพราะว่าแม่สามีชอบจุจี้จุจี้ค่ะ 그러니까요, 미운 거예요. ก็เลยเกลียดนะคะ 1등 누굴까요? ที่หนึ่งคือใครคะ 쌈이랍니다. บอกเกลียดสามีค่ะ 이 돈 벌어다 줄 때는 좋지요. ตอนที่หาเงินมาให้ใช้ก็ดีค่ะ 그런데요, 이 술 마시고 집에 안 들어와 봐요. แต่ว่าไปกินเหล้าไม่ยอมกลับบ้านนะคะ 어때요? เป็นยังไงคะ 소리 안 나는 총 있으면 그냥 ก็อาจจะไม่พูดอะไรแต่ว่ายิงปังใช่ไหมคะ 남자들한테 물어봤습니다. ก็ได้ไปถามผู้ชายเหมือนกันนะคะ 누가 제일 밉습니까? คุณเกลียดใครมากที่สุด 2등 ที่หนึ่ง 이 짜오나이 이 상사랍니다. คนเจ้านายค่ะ 이 일을 왜 이렇게 했어? ทำแบบนี้สิแบบนี้สิ 누가 이렇게 하래? ใครสั่งให้ท 그러니까 밉답니다. ำก็เลยเกลียดค่ะ 1등 누구예요? ที่หนึ่งคือใครคะที่สอง 팔라야랍니다. ที่สองบอกว่าเกลียดภรรยาค่ะ 이 뭐만 하면 자꾸 쭈찌 하잖아요. ทำอะไรก็ชอบจุจี้จุจี้ค่ะ 그러니까요, 이 밉답니다. ก็เลยเกลียดค่ะ 여러분 사람들은 누구를 가장 많이 미워해요? ทุกคนคิดว่าคนเราเกลียดใครมากที่สุดคะ 사람들은 가장 가까이 있는 사람들을 미워합니다. คนที่เกลียดมากที่สุดคือคนที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดค่ะ 아이들은 무슨 말을 제일 많이 해요? 제일 많은 하는 말 중에 엄마 미워 하죠. เด็กๆนะคะ ก็จะชอบพูดว่า เกลียดแม่ 아빠 미워, เกลียดพ่อ 형 미워. เกลียดพี่ 여러분 우리는요 얼마나 많이 아버지를 마음으로 죽이고 어머니를 마음으로 죽이고 살아왔습니까? เราใช้ชีวิตโดยการที่เราได้รับความรักจากพ่อแม่มากขนาดไหนคะ 우리는 가장 가까이 있는 사람들을요 미워하면서 살아온 거예요. แต่เราก็บอกว่าใช้ชีวิตมากับคนที่ใกล้ตัวคนที่เกลียดมากที่สุดค่ะ 여러분 이 미워하는 마음이요 사람을 죽게 만듭니다. ทุกคนคะความเกลียดชังคนอื่นแบบนี้นะคะ คือการฆ่าคนค่ะ 한국에 다라들 있죠 다라 이 연예인들 있습니다. ในที่เกาหลีนะคะ ก็มีดาราที่มีชื่อเสียงค่ะ 이 사람들이 나쁜 말 미워하는 말을 막 쓰면은요 마음에 상처가 돼가지고 그 미워하는 말 때문에 이 스스로 생을 마감하기도 하는 거예요. ก็ดารานะคะก็ได้รับคอมเมนต์ที่แย่ๆไม่ดีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเจ็บปวดหัวใจค่ะ
여러분, 이 미워하는 게요, 사람을 죽게 만드는 겁니다. ทำความเกลียดชังนี้นะคะ ก็คือการฆ่าคนอย่างหนึ่งค่ะ 그리고 또 이렇게 말씀하십니다. แล้วก็บอกไว้อีกนะคะว่า 또 화내는 것도 살인이다 라고 말씀하셔요. ก็มีเวลาโกรธก็มีการด่ากันค่ะ 자, 같이 읽겠습니다. เราบอกพวกท่านว่า 안ด้วยกันนะคะ อ่านด้วยกันนะคะ แต่เราบอกพวกท่านว่า ใครโกรธพี่น้องของตน คนนั้นก็จะถูกพิพากษา ถ้าใครพูดกับพี่น้องอย่างเหยียดหยาม คนนั้นจะต้องถูกไปศาลสูงให้พิพากษา แล้วถ้าใครพูดว่าไอ้โฉดคนนั้นจะมีโทษถึงไฟนรก 여러분 화낸 적 없어요? ทุกคนไม่เคยโกรธหรอคะ 여러분 욕한 적 없어요? ทุกคนไม่เคยมีคำด่าหรอคะ 여러분 우리는요, 이 사람이 죄 짓는 순서를 보면 먼저 마음으로 미워하죠? ถ้าเรามาดูการขั้นตอนการทำบาปนะคะ มันก็เริ่มต้นจากการที่จิตใจเรามีความเกลียดชังค่ะ 화가 미워하다 보면 화가 나죠. 화가 밖으로 나옵니다. แล้วก็ต่อมาก็คือการที่เราเริ่มโมโหค่ะ 근데 이게 말로 나오면 욕으로 나오죠. เริ่มโมโหแล้วก็เริ่มที่จะด่าออกมาอย่างหยาบคายค่ะ 이게 행동으로 나오면 그것이요, 이 싸움이 되고 또 죽이기까지 하는 겁니다. พอเราด่านะคะ เราก็จะเริ่มออกมาการกระทำว่าเราจะทะเลาะหรือว่าฆ่าใครค่ะ 사람들은 이것만 살인이라고 하잖아요. ก็คือการฆ่าคนนะคะ 근데 하나님은 마음속에 있는 것부터 미워하는 것도 화내는 것도 욕하는 것도 살인이라고 말씀하시는 겁니다. แต่พระเจ้าทรงบอกนะคะว่าถ้าเรามีจิตใจที่เกลียดชัง แล้วเราโมโหเราด่าและเราฆ่าใครสักคนก็คือบาปค่ะ 여러분, 우리는 살아오면서요, 너무나 많은 사람들에게 이 화를 내면서 살아왔어요. ทุกคนคะเราก็มีหลายคนที่ใช้ชีวิตไปด้วยกับความโกรธมากมายค่ะ 하나님은 그것을 살인이라고 하는 겁니다. พระเจ้าทรงบอกว่านั่นคือการฆ่าคนค่ะ 또 어떤 사람이 지옥 갑니까? แล้วคนแบบไหนที่จะไปนรกคะ 여러분, 여기는 거짓말 하는 사람은 없죠? ที่นี่ไม่มีคนโกหกใช่ไหมคะ 자, 거짓말 한 번도 안 했다. 손 들어보세요. ใครที่ไม่เคยโกหกเลยสักครั้งเดียวยกมือขึ้นค่ะ 없나요? ไม่มีหรอคะ 예, 만약에 난 거짓말 한 번도 안 했어요 라고 말하시는 분은 거짓말 하는 주에 하나 추가죠. ก็ถ้ามีคนบอกว่าตัวเองไม่เคยโกหกเลยสักครั้งเดียวนะคะคนนั้นก็คือคนโกหกค่ะ 여기 보니까 아직 결혼 안 하신 여자분들도 있는 것 같은데요. ก็หน้าที่แห่งนี้นะคะ ก็มีคนที่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ 이 남자들이 이런 거짓말 한답니다. ก็มีผู้ชายที่ชอบโกหกแบบนี้นะคะ 이거 속지 마세요. 자, 남자들이 결혼하기 전에 거짓말 1등! การโกหกอันดับหนึ่งของการแต่งงานของผู้ชายนะคะ 뭐예요? คืออะไรคะ 결혼하면 내가 다 할게. ถ้าแต่งงานฉันจะทำให้หมดเลย 거짓말이에요. โกหกค่ะ 조심해야 เรา 됩니다. ต้องระวังไว้นะคะ 이런 말 하면 거짓말이겠다. 조심해야 돼요. ถ้าเราได้ยินอะไรแบบนี้นะคะ มันก็คือคำโกหกค่ะ เราต้องระวังไว้ค่ะ 근데 이 남자들이요, 결혼하고 나서도 거짓말을 합니다. และหลังจากแต่งงานก็โกหกอีกค่ะ 결혼하고 나서 직장인들 아내에게 하는 거짓말 1등 뭘까요? การโกหกของพนักงานนะคะ ต่อภรรยาเนี่ยอันดับหนึ่งคืออะไรคะ 일 때문에 늦었어. กับช้าน่ะทำงาน 친구 만나러 가고 어디 놀러 갔는데 일 때문에 늦는다고 거짓말 하는 거죠? ไปกินเหล้ากับเพื่อนค่ะ แต่บอกภรรยาว่าไปทำงานค่ะ 여러분들 속지 마세요. 여자분들 속지 마세요. ทุกคนผู้หญิงอย่าเศร้าไปนะคะ 그럼 여자들은 어때요? แล้วผู้หญิงเป็นยังไงคะ 이 영국 대학교에서 조사해 봤는데 여자가 남자보다 말도 잘하고 거짓말도 잘한답니다. ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยอังกฤษนะคะ ก็ได้วิจัยว่าผู้หญิงนะคะ พูดเก่งกว่าผู้ชายแล้วก็โกหกเก่งกว่าด้วยค่ะ 이 여자 이렇게 코가 커요? ผู้หญิงคนนี้จมูกยาวไหมคะ 거짓말해서 그렇죠? เพ
ราะว่าโกหกค่ะ 어렸을 때는 부모님한테 학용품 산다고 책 산다고 돈 달라고 해가지고 자기 하고 싶은 거 사고 싶은 거 사고 거짓말하고 했다면 죄입니다. ก็อาจจะเคยมีตอนเด็กๆนะคะ ที่ขอเงินบอกว่าแม่ขอตังค์ไปซื้อหนังสือเรียนหน่อย แต่ว่าจริงๆเราไปซื้อของที่ชอบค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือบาปค่ะ 뭐 동백자매는 안 그랬을 거예요. ชัจูเฮตซิโอทำบ่อยๆค่ะ 그리고요 도서관에 간다고 하러 간다고 하고 공부 안 하고 놀러 다니고요. แล้วก็มีโกหกว่าจะไปเรียนแต่ว่าก็ไปเล่นใช่ไหมคะ 이런 거짓말한 적이 있다면 지옥 가는 죄예요. และการที่ทำบาปแบบนี้นะคะ ก็คือคนที่จะต้องตกนรกค่ะ 여러분 죄가 하나님 앞에 다 드러날까요? 안 드러날까요? ทุกคนคะบาปทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทรงได้ยินได้เห็นไหมคะ 속일 수 있을까요? เราสามารถหลบซ่อนบาปเหล่านี้ได้ไหมคะ 나이다 안 되는 겁니다. ไม่ได้ค่ะ 여러분 사람은요 이런 죄를 가지고 있는 거예요. ทุกคนคะเรามีบาปแบบนี้อยู่ในโลกค่ะ 이런 많은 죄들을 우리 마음에 이 죄를 가지고 있는 거예요. เรามีบาปอย่างนี้อยู่ในเราทุกคนค่ะ 그리고 예쁘게 이 꾸미고 있으면 죄 없는 척 하는 거죠. เราก็เพราะว่าอาจจะมีการแบบบอกว่าไม่มีแกล้งว่าไม่มีบาปใช่ไหมคะ 이 죄를 감추기 위해서요. 때로는 이 착한 일을 하기도 합니다. ก็บอกว่าการทำความดีก็ช่วยได้ค่ะ 여러분, 이 도둑이 은행을 털었습니다. 심람바 훔쳤어요. เรานะอย่างเช่นนะคะ ไปขโมยเงินจากธนาคารมา10 ล้านบาทค่ะ 오, 근데 길을 가다 보니까 거지가 있네요. ก็แต่ว่าพอเดินไปก็เจอกับขอทานค่ะ 불쌍해요, 안 불쌍해요? เรารู้สึกสงสารขอทานไหมคะ 그래서 1000바 타이 했어요. ก็เลยสงสารก็เลยให้ไป1,000ค่ะ 자, 그 1000바 준 거는 착한 일이에요, 나쁜 일이에요? การที่เราให้เขาไป 1,000 บาทนี่เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีคะ 그러면 이제 그 도둑질한 죄 없어졌나요? แล้วการที่ให้เงินขอทานไปบาปของโจรจะหายไปหรือเปล่าคะ 에? 그러면 능람바. งั้นให้ไปเลย1 ล้าน 그러면은 이제 오케이 마이? ตอนนี้โอเคหรือยังคะ 하람바. 5 ล้านไปเลย 심란. 10 ล้าน 심란. เอาไปเลย10 ล้าน 오케이. เป็นยังไงคะ 마이다. ไม่ได้หรอคะ 그럼 익 묵문. เอาเงินไปให้ไปอีก10,000เลย 오케이 마이? โอเคไหมคะ 아니에요. ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ 여러분 선행한 거는 칭찬받을 만한 일이지 착한 일 했다고 해서 죄가 없어지는 건 아니에요. การทำความดีก็คือมันน่าชื่นชมค่ะ แต่ว่าการทำความดีไม่ได้สามารถล้างบาปได้ค่ะ 착한 일 했다고 랑밥이 안 돼요. 죄가 없어지지 않습니다. การทำความดีไม่ใช่การล้างบาปนะคะ 랑밥 따이 마이카? ล้างบาปได้ไหมคะ 마이다. 안 되는 거예요. ไม่ได้ค่ะ 그리고요, 이 신분으로, 내가 목사요, 내가 프라요, 내가 승려요, 이런 신분으로요, 나는 죄 없어, 이렇게 탁 가리는 겁니다. หรือว่าเป็นฐานะคะ ฉันเป็นอาจารย์ ฉันเป็นครู ฉันเป็นอะไรก็ตามตำแหน่งสูงๆ ฉันไม่มีบาปหรอก อย่างนี้หรือเปล่าคะ 그렇지만 하나님은 다 보고 계시는 거예요. แต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นทุกอย่างค่ะ 그리고 종교를 가지고요, 또 자기를 가려봅니다. หรือว่าจะเป็นศาสนาคะ 직분을 가지고 새벽 기도하고 일요일마다 교회 가고 또 봉사한다고 해서 죄가 없어지는 게 아니에요. การที่ภาระหน้าที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็น การทำอาสาสมัครเหล่านี้ทำให้บาปหายไปไหมคะ 그리고요, 예쁘게 땡뚜아 했다고 해서요, 죄가 없어지는 게 아닙니다. การแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆก็ไม่ทำให้บาปนั้นหายไปค่ะ 하나님은요, 우리 중심을 보고 계시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงมองอยู่ตรงกลางใจของเราค่ะ 여러분, 이 겉에 보니까요, 어떤 컵으로 이 커피 마시면 좋겠습니까? ทุกคนคะในแก้ว2 แก้วนี้อยากกินกาแฟจากแก้วไหนคะแก้วสวยๆใช่ไหมคะ
어떤 거요? 종이컵이요? 아니면은 이 유리컵이요? อยากกินกาแฟจากแก้วกระดาษหรือว่าอยากกินกาแฟจากแก้วลายดอกไม้คะ 정말? 그럼 다시 이렇게 안에 뭐 있나 볼까요? เรามาดูข้างในนะคะ 어떤 거에 먹고 싶어요? ตอนนี้อยากจะกินจากแก้วไหนดีคะ 그라다. กระดาษค่ะ 아무리 예뻐도요, 그 안이 더러우면 더러워서 마실 수가 없는 거예요. แม้ภายนอกจะสวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าข้างในสกปรกเราก็ไม่อยากจะกินมันค่ะ 겉으로 아무리 거룩한 척해도 죄가 있다면 하나님 앞에 갈 수가 없는 겁니다. แม้ว่าเราจะทำตัวบริสุทธิ์มากแค่ไหนคะนะคะ ก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงจากพระเจ้าได้ค่ะ 여러분, 하나님 앞에 죄 있습니까? 없습니까? 우리 죄를 살펴봤는데 여러분 하나님 앞에 죄가 있어요? 없어요? เราหลังจากที่เราพิจารณาดูบาปแต่ละอย่างแล้ว ทุกคนคิดว่าตัวเองมีบาปหรือเปล่าคะ 그 죄가 있으면 어디 갑니까? แล้วถ้าเรามีบาปเราจะไปที่ไหนคะ 지옥 가는 거예요. ไปนรกค่ะ 여러분 지옥은요 너무너무 무서운 곳입니다. นรกนะคะเป็นสถานที่น่ากลัวมากค่ะ 하나님을 떠난 모든 인간은 죄 있는 그 죄인은 다 지옥으로 가게 되는 겁니다. มนุษย์นะคะสุดท้ายก็จะต้องตายและออกจากพระเจ้าไปยังนรกค่ะ 지옥은요 너무너무 무서운 곳이에요. นรกเป็นสถานที่น่ากลัวมากๆค่ะ 꺼지지 않는 불이 타는 곳입니다. เป็นสถานที่ที่ไฟนั้นไม่มีวันดับเลยค่ะ 여러분 불은 뭐예요? ไฟคืออะไรคะ 사람을 가장 고통스럽게 하는 것 그것이 바로요 불입니다. ไฟก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ของเราเจ็บปวดมากที่สุดค่ะ 그 불은 꺼지지 않는 불입니다. ไฟไม่ดับเลย 그리고요 이 지옥의 특징의 두 번째는요 슬피 울며 이를 갈미 있는 거예요. และอย่างที่สองนะคะร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันค่ะ 내가 그때 방콕에서 성경 세미나 있었을 때 잘 들을 걸 그때 잘 들었으면 천국 갈 수 있는데 왜 잘 못 들었을까? 이가 갈리죠. 슬피 우는 겁니다. สัมมนากรุงเทพครั้งที่แล้วฉันน่าจะตั้งใจฟังให้ดีแต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจฟังเลยแล้วก็จะร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันค่ะ 여러분 쉽잖아요. มันง่ายมากค่ะ 여러분 천국 가는데 만약에 여기서 우돈타니까지 기어간다면 천국 갈 수 있게 해주겠다 하면 여러분들 안 할 거예요? ถ้าการที่ไปสวรรค์มันง่ายค่ะ ทุกคนจะไม่อยากรับมาหรอกค่ะ 자 들어보세요. 만약에 타크도와 우리가 기어서 우돈타니까지 가면 천국 가게 해줄게. 그럼 우돈타니까지 갈 거예요? 안 갈 거예요? ถ้าบอกว่าไปอุดรแล้วจะได้ไปสวรรค์เราจะไม่ไปหรอคะ 마이 차이. ครับ 만약에 기어서 엉금엉금 기어서 우돈타니까지 가면 천국 보내주겠다라고 한다면 기어서 천국 갈 거예요? 기어서 우돈타니까지 갈 거예요? 가지 않을 거예요? ถ้าบอกว่าการคานไปอุดรธานีอะค่ะทำให้เราได้ขึ้นสวรรค์นั้นเราจะไม่ทำหรอคะ ทำไหมคะ 다시 만약에 여기서 우돈타니까지 걸어가면 타크와 는 우리가 걸어서 우돈타니까지 가면 천국 보내주겠다 하면 걸어서 우돈타니까지 갈 거예요? 안 갈 거예요? คือถ้าเราเดินไปอุดรธานีอะค่ะ แล้วการเดินไปอุดรธานีนั้นจะทำให้เราได้ขึ้นสวรรค์ เราจะเดินไปหรือไม่คะ 갈 거죠? ไปใช่ไหมคะ 여러분 며칠이 걸리는데도 할 거예요? คิดว่าเราจะใช้เวลากี่วันในการเดินคะ 할 거예요? 며칠이 걸리더라도 3일, 4일, 5일이 걸리더라도 걸어갈 겁니까? ไม่ว่าจะใช้เวลากี่วันกี่คืน ถ้าเราไปแล้วเราได้ขึ้นสวรรค์เราก็จะไปใช่ไหมคะ 근데 여러분 우리는 겨우 이틀, 3일 앉아서 말씀 듣잖아요. 얼마나 편해요. แต่ว่าการที่เรานั่งฟังอยู่ตรงนี้2 คืน 3 วันนะคะ มันสะดวกสบายกว่า ไม่ใช่หรอคะ 잠도 편안하게 자고 เราก็ได้นอนสะดวกสบายค่ะ 밥도 맛있게 먹고 กินข้าวแสนอร่อย 잘만 들으면 되잖아요. มันก็สามารถทำให้เราฟังได้อย่างเต็มที่ไม่ใช่เหรอคะ 그런데 잘 안 들어서 지옥 가면 얼마나 렁하이
하고 이가 갈리겠어요. แต่ว่าการที่เราไม่ฟังมันก็เป็นการที่เราตกนรกเราก็ร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันค่ะ 여러분 지옥은요 슬피 울며 이를 갈미 있는 곳입니다. นรกนะคะเป็นสถานที่ร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันค่ะ 세 번째는요 불과 유황이 타는 곳입니다. ข้อที่สามนะคะเผาไหม้ด้วยไฟและกรรมฐาน 여러분 지옥 갈 때요 지옥 갈 때 영혼만 가는 게 아니에요. 지옥 갈 때 이 육신도 같이 갑니다. ทุกคนคะการไปนรกนะคะไม่ได้ไปแค่จิตวิญญาณเท่านั้น แต่ว่าทั้งร่างกายและจิตวิญญาณนั้นไปพร้อมกันค่ะ 그러니까 불이 타면은요 그 고통을 그대로 다 느끼는 거예요. ก็ถ้าเพราะว่าร่างกายเราโดนไฟนะคะร่างกายเราก็จะรู้สึกเจ็บปวดมากๆค่ะ 그런데 죽지 않는 겁니다. แต่เราจะไม่ตายค่ะ 죽고 싶어도 죽지 않아요. อยากจะตายแค่ไหนก็ตายไม่ได้ค่ะ 여러분 하루는 참을 수 있잖아요. เราก็นอนใช่ไหมคะ 하루는 참을 수 있잖아요. 하루 힘든 거 하루는 참을 수 있죠. 오톤다이 캔능완 오톤다이 คือเราสามารถอดนอนได้1 วันก็ได้ใช่ไหมคะ 1년은 참을 수 있겠잖아요. เราอดนอน1 ปีได้เหรอคะ 10년은 참을 수 있겠죠. เราทนได้ถึง10 ปีไหมคะ 그런데 10년도 아니고 추원이라 แต่ว่าไม่ใช่การทน10 ปี1 ปีเท่านั้นนะคะ มันคือการที่เราต้องทนอยู่ตรงนั้นชั่วนิรันดร์ค่ะ 그래서 가면 안 되는 겁니다. ฉะนั้นเราจะไปที่นรกไม่ได้นะคะ 지옥은요 구출될 가능성이 전혀 없는 곳입니다. นรกนะคะเป็นการรับโทษอยู่เป็นนิดค่ะ 쉬지 못하는 곳이요. 밤낮 쉴 수가 없어요. ไม่มีการพักผ่อนเลยทั้งกลางวันและกลางคืน 며칠 밤새 봤어요. 잠 며칠 동안 안 주무셔 보셨습니까? ทุกคนไม่นอนกี่คืนคะ 마이차이. 며칠 동안 안 자봤어요? 잠을 안 자고 며칠 동안 견뎌봤어요? เคยอดนอนได้ถึงกี่วันคะ2-3 วัน 쌈만 오케이? 그런데 여기는 쌈완이 아니고 추원이라. แต่ว่าในนรกนะคะไม่ใช่แค่3 วันค่ะจะเป็นชั่วนิรันดร์ค่ะ 가면 돼요, 안 돼요? แล้วเราจะไปนรกได้ไหมคะ 돼요, 안 돼요? ไปหรือไปไม่ได้คะ 가면 안 됩니다. ไปไม่ได้ค่ะ 그래서 성경에 보면 여기 말라고에는 누구의 이야기가 쓰여져 있어요? ในมาระโกค่ะ ใครเป็นคนเขียนคะ 콘키안 마이차이. 끼아웃갑 크라이. 키아노이와 끼아웃갑 크라이. 누구에 대해서 기록되어 있습니까? มาระโกนะคะเป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของใครอยู่คะ 크라이 예수. พระเยซูค่ะ 자, 마티우. 크라이카. มัทธิวเกี่ยวกับใครคะ 크라이 예수. 말라고 크라이카. มาระโกใครคะ 크라이 예수. 루카 크라이카. ลูกาเขียนเกี่ยวกับใครคะ 크라이 예수. 말라고 루카 말라고. 예수님이 하신 말씀이에요. มาระโกลูกามัทธิวนะคะเป็นเรื่องที่เขียนเกี่ยวกับพระเยซูค่ะ 예수님의 말입니다. เป็นคำพูดของพระเยซูค่ะ 예수님이 왜 지옥에 대해서 이렇게 많이 말씀하셨습니까? แล้วทำไมพระเยซูถึงเขียนเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับนรกนี้ไว้เยอะขนาดนี้คะ 절대 가면 안 된다. เขาบอกว่าไปไม่ได้เด็ดขาดค่ะ 지옥에 절대 가면 안 된다. ไปนรกไม่ได้เด็ดขาดค่ะ 절대 지옥에 가면 안 된다. 그래서 예수님이 반복적으로 얘기하신 거예요. เพราะว่าไปนรกไม่ได้เด็ดขาดนะคะพระเยซูจึงเขียนไว้บันทึกไว้พูดไว้เยอะมากๆค่ะ 지옥에 대해서 가장 많이 말씀하신 분이 바로 예수님이세요. คนที่พูดเกี่ยวกับนรกไว้มากที่สุดก็คือพระเยซูค่ะ 지옥에 대한 영상을 잠깐 같이 보겠습니다. เรามาดูวิดีโอเกี่ยวกับนรกกันสักครู่นะคะ อย่าปล่อยให้พี่น้องของข้ามาถึงไฟนรกที่ทรมานนี้ สวรรค์และนรกมีอยู่จริงหรือไม่ ถ้าสวรรค์และนรกมีอยู่จริง จะเป็นสถานที่แบบไหนกันนะ
ผ่านเรื่องราวของเศรษฐีที่ไปนรกและลาซารัสที่ไปสวรรค์ พระเยซูเองเป็นพยานว่าสวรรค์และนรกมีอยู่จริง แล้วสวรรค์และนรกถูกกำหนดไว้อย่างไร คนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขาทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ สวรรค์และนรกถูกกำหนดจากการกระทำของเรา คุณจะถูกตัดสินตามความหนักเบาจากบาปของคุณ ดังนั้นความเสียใจหลังการตายจึงไม่มีประโยชน์อะไร นรกแห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้น้ำแม้แต่หยดเดียวจากปลายนิ้วมือ ในขณะที่กำลังดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดจากนรกอันร้อนระอุ พระองค์สอนว่าหากมือเท้าหรือตาของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาปจงตัดและควักออกเสียยังดีกว่าถูกโยนลงไปในไฟนรก เพราะแม้แต่ความเจ็บปวดแสนสาหัสจากการตัดแขนขา ก็เทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดในนรก ซึ่งเป็นที่ตัวหนอนไม่เคยตายและไฟไม่เคยดับเลย เพราะว่าทุกคนจะต้องถูกคลุกเคล้าด้วยไฟอย่างกับคลุกเคล้าด้วยเกลือ แม้ว่าการลงโทษในนรกจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม ถึงจะอยากฆ่าตัวตายก็ยังทำไม่ได้เลย นรกที่ไม่มีความสุขในชีวิต ไม่มีการพักผ่อนชั่วขณะ ไม่มีความหวังที่จะรอดเลย มีแต่ความเจ็บปวดแสนสาหัส ความเสียใจและความโศกเศร้า 여러분, 지옥은 너무너무 무서운 것이에요. ทุกคนคะนรกเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากค่ะ 가면 안 됩니다. ไปไม่ได้เด็ดขาดนะคะ 자, 여기 보니까요. 한 사람이 천국에 가기 위해서 10개의 고리를 붙잡고 있습니다. ก็มีคนที่อยากไปสวรรค์มากนะคะ ก็เลยจับห่วง10ห่วงนี้ไว้อยู่ค่ะ 여러분, 이 10개의 고리 중에서 몇 개가 끊어지면 이 사람은 지옥에 떨어지게 될까요? ทุกคนคิดว่าถ้าห่วงต้องห่วงอันไหนคะที่หลุดแล้วเราจะตกนรก 끼후왕? เราจะมีกี่ต้อง 몇 개요? หายไปกี่ห่วงถึงจะตกนรกคะ 캐는. แค่หนึ่งค่ะ 하나만 떨어져도요. แค่หนึ่งก็ตกค่ะ 지옥에 가는 겁니다. ก็ตกนรกไปเลยค่ะ 여러분 어떻습니까? แล้วทุกคนเป็นยังไงคะ 여러분 모두 다 지켰나요? ทุกคนสามารถรักษาทุกอย่างทุกข้อได้ไหมคะ 나는 어디에 갈 사람입니까? ฉันเป็นคนที่จะไปที่ไหนคะ 어디 갈 사람이에요? 죄 있으면 어디 가요? คนที่มีบาปจะเป็นคนที่จะไปไหนคะ 나로 지옥에 가는 겁니다. ไปนรกค่ะ 그럼 어떻게 해야 될까요? แล้วอย่างนั้นจะต้องทำอย่างไรคะ 어떻게 해야 될까요? เราจะต้องทำยังไงคะ 성경에 답이 있죠. พระคัมภีร์มีคำตอบใช่ไหมคะ 자, 우리 성경을 찾아보겠습니다. เราจะมาเปิดพระคัมภีร์กันค่ะ 우리 마가복음 2장입니다. มาระโกบทที่หนึ่ง บท 보티성 ที่สองค่ะ 네, 2장 17절을 찾도록 하겠습니다. มาระโกบทที่สองข้อที่17ค่ะ 자, 찾으셨으면요. 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วนะคะ เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้ว จึงตรัสกับพวกเขาว่า คนแข็งแรงไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาป 자, 여기서요. 프라예수 예수님이 말씀하십니다. เป็นสิ่งที่พระเยซูตรัสค่ะ 예수님이 말씀하십니다. 여러분, 의사는요, 아픈 사람한테 필요한 걸까요? 건강한 사람에게 필요한 걸까요? ทุกคนคะคิดว่าหมอเนี่ยต้องการคนป่วยหรือว่าคนแข็งแรงคะ 콤뿌아이. คนป่วยค่ะ 아픈 사람은 바로 쿤머 의사 선생님이 필요한 겁니다. และคนป่วยนะคะก็ต้องการคุณหมอค่ะ 그러면 예수님이 필요한 사람은 콘첩탐이 예수님은 부르러 오셨나요? 아니면 콘밥을 부르러 오셨나요? แล้ว
พระเยซูทรงมาเรียกคนบาปหรือว่าคนชอบธรรมคะ 곤바. คนบาปค่ะ 여러분, 예수님은 죄인을 만나러 오셨습니다. พระเยซูนะคะทรงมาเพื่อพบกับความบาปค่ะ 여러분 주위에 제일 가까이 있는 죄인 어디 있습니까? ทุกคนคิดว่าใครคือคนที่เป็นคนบาปที่ใกล้เรามากที่สุดคะ 어디 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 찾아봐요. ลองหาดูค่ะใครคือคนบาปที่ใกล้เราที่สุดคะ 저죠? ก็คือตัวเราใช่ไหมคะ 그렇다면 우리는 누가 필요합니까? แล้วถ้าอย่างนั้นเราต้องการใครคะ 자, 예수. พระเยซูค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 나는 ฉัน 예수님이 필요합니다. ต้องการพระเยซู 나는 ฉัน 예수님이 필요합니다. ต้องการพระเยซู 여러분, 예수님은요, 죄인을 위해서 오셨습니다. พระเยซูนะคะทรงมาเพื่อเรียกคนบาปค่ะ 여러분, 우리가 죄가 없다면 우린 예수님이 필요 없는 사람이에요. ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนพระเยซูขอโทษค่ะพระเยซูนะคะเป็นคนที่ไม่มีบาปค่ะ 만약에 우리가 죄가 없다면 우린 예수님이 필요 없는 사람입니다. เลยถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่มีบาปนะคะ เราก็ไม่ต้องการพระเยซูค่ะ 우리가 죄가 있다면 나는 예수님이 필요한 사람이에요. แต่เราเป็นคนบาปนะคะ ที่ต้องการพระเยซูค่ะ 예수님만이 의사만이 아픈 사람을 고쳐줄 수 있는 것처럼 예수님만이 죄인을 그 죄의 문제를 해결해 주실 수 있는 겁니다. ก็เหมือนกับหมอนะคะ ที่คนไข้ที่ต้องการหมอและเราที่ต้องการพระเยซูค่ะ 의사가 환자 아픈 사람의 병을 고칠 수 있는 것처럼 예수님만이 죄인의 죄를 해결하실 수 있는 겁니다. เหมือนกับหมอที่รักษาคนไข้ให้หายได้นะคะ พระเยซูก็ทรงแก้ไขบาปให้เราได้ค่ะ 예수님이 이 땅에 오신 이유가 바로 이 죄인의 죄를 없이 하려고 오셨어요. พระเยซูนะคะเหตุผลที่พระเยซูเสด็จมาบนโลกใบนี้บนแผ่นดินนี้ก็คือการที่มาลบล้างบาปเพื่อเราค่ะ 바로 예수님 그분은요 죄인을 위해서 오셨습니다. พระเยซูจึงเสด็จมาเพื่อคนบาปค่ะ 우리가 예수님만이 나의 죄를 해결해 주실 수 있어요. พระเยซูนะคะสามารถแก้ไขบาปให้เราคนบาปได้ค่ะ 자, 우리 성경 보도록 하겠습니다. เราจะเปิดพระคัมภีร์กันนะคะ 디모데전서 1장 15절 말씀입니다. 1 ทิโมธี 1장 15절 말씀입니다. 1 ทิโมธีบทที่1ข้อที่15ค่ะ 디모데전서 1장 15절 말씀. 우리 먼저 누가복음 1장 77절부터 보도록 하겠습니다. เราจะอ่านลูกาบทที่1ข้อที่77กันนะคะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันค่ะ เพื่อจะให้ชนชาติของพระองค์รู้ถึงความรอด ซึ่งมาทางการทรงยกโทษบาปเขาเหล่านั้น 우리 성경에서요. 하나님께서 예수께서 구원받으라 말하는데 무엇으로부터의 구원입니까? พระเจ้าพระเยซูทรงตรัสนะคะว่าจงรับความรอด 무엇으로부터의 구원이에요? แล้วความรอดนั้นคืออะไรคะด้วยอะไรทรง 짝 무엇으로부터의 구원입니까? เรารอดด้วยอะไรคะ 마이차이 두어이 마이차이 무엇으로부터 구원받는 거예요? แล้วเรารอดจากเราได้รับความรอดจากอะไรคะ 자, 러짝 아라이나카 รอดจากอะไรคะ 자, 따라합니다. บาป 빠. บาป 성경에서 말하는 구원은 가난에서의 구원이 아닙니다. ไม่ใช่การช่วยเหลือให้รอดของคนยากจนนะคะ 성경에서 말하는 구원은 병에서의 구원이 아니에요. ไม่ใช่การช่วยเหลือคนที่มีโรคนะคะ 병 걸린 사람은 누가 필요하다 그랬어요? คนที่มีโรคคนที่เจ็บป่วยต้องการใครคะ 의사가 필요하다 그랬어요. ต้องการหมอค่ะ 예수님은 누구를 구원해 주신다고요? แล้วพระเยซูจะช่วยใครให้รอดคะ 콘바. คนบาป 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ ความรอด
ความรอด 욕톱밥, ยกโทษบาป ความรอด ความรอด 욕톱밥. ยกโทษบาป 예수님은 우리를 죄에서 구원하시려고 이 땅에 오신 거예요. พระเจ้าพระเยซูนะคะทรงมาที่โลกวันนี้เพื่อช่วยเราให้รอดจากบาปค่ะ 이 죄에서부터 우리를 건져 주셔야, 이 죄로부터 우리를 건져 주셔야 우리가 천국에 갈 수 있기 때문입니다. ช่วยเราให้รอดจากดึงเราออกจากบาปเพื่อที่เราจะได้ไปสวรรค์ค่ะ 누구만이 하실 수 있어요? มีแค่ใครคะที่ทำได้ 예수님만이 하실 수 있는 거예요. มีแค่พระเยซูเท่านั้นค่ะที่ทำได้ 예수님께서요, 우리를 죄에서 구원해 주시는 겁니다. มีพระเยซูเท่านั้นนะคะที่จะช่วยให้เรารอดจากบาปได้ค่ะ 그래서요, 우리는 예수님께 기도해야 됩니다. ดังนั้นเราจึงต้องอธิษฐานต่อพระเยซูค่ะ 말씀 읽겠습니다. เราอ่านพระวจนะด้วยกันนะคะคำกล่าวนี้สัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่ง คือว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลก เพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอด และในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอก 자, 예수님께서 이 땅에 왜 오셨다고요? บอกไว้ว่า พระเจ้าเสด็จพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกเพื่ออะไรนะคะ เพื่อช่วยคนบาป 자, 따라합니다. 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 투아솜 초의 콤바, เพื่อทรงช่วยคนบาป 하일럿. ให้รอด 예수님은 죄에서 우리를 구원하러 오신 거예요. พระเยซูทรงเสด็จมาเพื่อช่วยเราให้รอดค่ะ 예수님은 우리를 죄에서 구원하러 오셨습니다. ทรงมาช่วยเราที่เป็นคนบาปให้รอดค่ะ 내가 죄인이라면 죄인은 예수님이 필요합니다. เราเป็นคนบาปที่ต้องการพระเยซูค่ะ 그리고 예수님만이 나를 이 죄에서 건져 주실 수 있는 거예요. มีพระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยดึงเราออกจากบาปได้ค่ะ 여러분 모두 죄인이시죠? ทุกคนเป็นคนบาปใช่ไหมคะ 우리 모두는 예수님이 필요합니다. เราทุกคนนั้นต้องการพระเยซูค่ะ 우리는 예수님께 기도해야 됩니다. ดังนั้นเราจึงต้องอธิษฐานต่อพระเยซูค่ะ 예수님 나를 도와주세요 하고 기도해야 되는 거예요. เราต้องอธิษฐานต่อพระเยซูว่าพระเยซูโปรดทรงช่วยฉันด้วย 그때 하나님께서요 도와주실 수 있는 겁니다. มีพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยฉันได้ 여러분 예수님은 우리를 가난해서 건져 주시려고 이 땅에 오신 게 아니에요. 우리를 병에서 건져 주시려고 오신 게 아닙니다. 우리를 죄에서 건져 주러 오셨어요. พระเยซูไม่ได้มาเพื่อช่วยดึงเราออกจากความยากจนโรคร้ายหรืออะไรก็ตาม แต่พระองค์ทรงมาช่วยดึงเราออกจากบาปค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะข้าแต่พระเจ้าขอพระเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด 하나님 앞에 내 죄를 하나님 나 죄 없습니다. 하나님 나 죄 없습니다 하면 안 됩니다. เราจะบอกพระองค์ว่าเราเป็นคนไม่มีบาปไม่ได้นะคะ 우리가 죄가 있다면 나는 죄인입니다. 여러분 우리 병이 있을 때 나 병 들었습니다 하고 병 있습니다 하고 의사 선생님한테 가야 병을 고쳐 주시잖아요. ก็การที่เรามีโรคเนี่ยเราก็ไปหาหมอเพื่อที่จะให้หมอรักษาให้เราได้ใช่ไหมคะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 의사 선생님한테 안 가면 병 고쳐요 못 고쳐요? ถ้าเราไม่ไปหาหมอโรคนั้นมันจะหายไหมคะ 나는 강해 캥랭이야. เราแข็งแรงมาก 아 안 가도 돼. ไม่ไปก็ได้ 마이빠이 꺼다이 마이카? แบบนี้หรือเปล่าคะ 마이다. ไม่ได้ค่ะ 그럼 우리가 죄가 있다면 아 난 괜찮아가 아니라 예수님 나는 죄인입니다. 이 죄를 고쳐주세요 하고 기도하는 것이 회개인 거예요. ถ้าบอกว่าฉันมีบาปแต่ว่าไม่เป็นอะไรก็ได้ ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้นะคะ เราต้องบอกขอให้พระเยซูทรงช่วยเราค่ะ 이게 끄랍자이에요. และการอธิษฐานนั้นก็คือการที่เรากลับใจค่ะ 여러분 기도할 수 있습니까? ทุกคนอธิษฐานได้ไหมคะ 어려워요? มันยากไหมคะ 마이야 마이마 เป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะ 하나님께요 우리가 기도하고 매일 말씀 들을 때요 분명히 하나님께서 죄 문제를 해결해 주실 겁니다. วันนี้นะคะก็อยากให้อธิษฐานค่ะ เพื่อพรุ่งนี้ฟังพระวจนะเพื่อที่จะได้รู้ถึงการแก้ไขบาปนี้ค่ะ 하나님 말씀을 전하다 보면은요 참 신기해요.
참 아싸짱막막합니다. 놀랍습니다. 하나님 말씀을 전할 때 이 놀라는 일들이 있습니다. ในตอนที่ประกาศพระวจนะนะคะ ก็เป็นมีแต่เรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะ 똑같은 하나님의 말씀을 전하는데 구원받는 사람이 있고 구원받지 못하는 사람이 있어요. ในพระวจนะเดียวกันนั้นนะคะ มีทั้งคนที่ได้รับความรอดและคนที่ไม่ได้รับความรอดค่ะ 어떤 사람이 하나님으로부터 구원받습니까? 예수님으로부터 구원받습니까? แล้วคนแบบไหนที่จะได้รับความรอดนั้นค่ะ 나는 죄인입니다. คือการบอกว่าฉันเป็นคนบาป 나는 죄인입니다. ฉันเป็นคนบาป 나를 불쌍히 여겨 주시옵소서. ฉันเป็นคนที่น่าสงสาร 나를 구원하여 주시옵소서. เป็นคนที่อาจจะรอดได้ 나를 구원하여 주시옵소서 하고 기도해야 되는 거예요. ขอทรงช่วยให้ฉันรอดด้วยเถิด 그렇게 기도할 때 그 기도를 들어주십니다. ถ้าทุกคนอธิษฐานแบบนั้นนะคะ พระองค์ก็จะทรงฟังค่ะ 이 죄가 해결된 적이 없는데 아 나 괜찮아 이렇게 하면은요 절대 죄 문제 해결 못합니다. การที่บอกว่าเป็นคนบาปแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วไม่แก้ไขนะคะก็จะเป็นคนที่ไม่ถูกแก้ไขบาปนั้นเลยค่ะ 여러분 오늘 꼭 기도하고 오실 수 있죠? ทุกคนคะวันนี้ก็อธิษฐานกันได้ใช่ไหมคะ 이 구원받는 것, 죄로부터 구원받는 것은요 개인이 받는 겁니다. การที่อธิษฐานนะคะ เราก็จะได้รับความรอดนั้นของแต่ละคนค่ะ 목사님이 기도해줘서 구원받는 거 아니에요. ไม่ใช่การที่อาจารย์ช่วยอธิษฐาน ทุกคนจะได้รับความรอดนะคะ 목사님이 기도해줘서 구원받는 거 아닙니다. การที่ขอให้อาจารย์ช่วยอธิษฐาน ทุกคนก็ไม่ได้รับความรอดได้ค่ะ 목사님도 기도해 줄 거지만 목사님이 당신 구원받았습니다 라고 말해준다고 구원받는 거 아니라고요. การที่บอกว่าขอให้อาจารย์ช่วยอธิษฐาน การที่อาจารย์บอกว่าคุณได้รับความรอดแล้ว นั่นไม่ใช่ความรอดนะคะ 헌금 많이 한다고 구원받는 게 아니에요. การบริจาคเงินก็ไม่ใช่การที่ได้รับความรอดค่ะ 봉사 열심히 한다고 구원받는 거 아닙니다. การรับใช้อย่างตั้งใจก็คือไม่ใช่การได้รับความรอดเหมือนกันค่ะ 예수님께로 가야지 구원받는 거예요. คือการที่เราร้องขอความรอดนั้นจากพระเยซูค่ะ 그게 ความ러십니다. นั่นคือความรอดที่แท้จริงค่ะ 내가 하면 ความ러시 아니에요. มันไม่ใช่ความรอดที่มาจากคนอื่นหรือใครค่ะ 마이차이 내가 노력해서 내가 무엇을 해서 받아내는 건 구원이 아니에요. มันไม่ใช่ความรอดที่มาจากความสามารถของตัวเองนะคะ 나는 할 수 없는데 예수님이 해주시는 것 그것이 구원입니다. เพราะว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ มีพระเยซูเท่านั้นที่ทำได้ค่ะ นั่นก็คือความรอดค่ะ 우리는요 기도할 뿐이에요. เราต้องอธิษฐานค่ะ 꼭 기도하고 내일 오세요. ก็อยากให้ทุกคนอธิษฐานนะคะ ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ 개인이 꼭 기도했었으면 좋겠습니다. อยากให้ทุกคนนะคะอธิษฐานด้วยตัวเองค่ะ 그리고요 오늘 혹시 말씀 들은 것들 중에 궁금한 것들 있다면 식사하고 그리고 이렇게 같이 이야기 나눴으면 좋겠습니다. วันนี้นะคะหลังจากทานข้าวแล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไร สามารถถามได้ตลอดเลยค่ะ 자, 그래요. 함께 기도하고 마치겠습니다. เราก็จะอธิษฐานและจบในวันนี้กันนะคะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 성경을 통해서 하나님이 살아계시는 것을 저에게 알게 하여 주신 것 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้เรารู้ว่าพระองค์มีอยู่จริงผ่านพระคัมภีร์ 성경은 사실이며 하나님은 살아계십니다. พระคัมภีร์เป็นความจริง และพระองค์ทรงมีพระชนอยู่จริง 그리고 천국과 지옥도 분명히 있습니다. และมีการแยกระหว่างสวรรค์และนรก 또한 하나님의 말씀 앞에 우리는 죄인입니다. และเราที่เป็นคนบาปที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ 하나님이 죄를 해결할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยแก้ไขบาปนี้ให้แก่เรา 예수님께 나아갈 때 예수님께서 이 죄를 해결해 주시는 줄 압니다. เรารู้ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราแก้ไขบาปนี้อย่างแน่นอน 여기에 계신 모든 분들 죄를 해결해 주시고 천국 갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอทรงช่วยแก้ไขบาปของผู้คนเหล่านี้ และให้เขาได้ไปสวรรค์ด้วยเถิด
우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานโดยนามขององค์พระเยซูคริสต์ที่ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน 네, 감사합니다. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ